บนหลังคาวิหารอันเป็นที่เรียกกันว่าจ่อฟ้านะครับจ่อฟ้าก็คือมันสูงละเนาะจ่ออีนี่ครับสูงกว่าอันอื่นและในวัตถุอื่นๆก็คือฟ้าครับวันนี้ต่างวัดโดยการนำของท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินท่านเจ้าอาวาสวัดดอยจอมพอหนึ่งในพระธาตุเก้าจอมของจังหวัดเชียงรายพระคุณท่านนะครับเป็นพระที่มีสมณะที่มีพรรษาอาวุโสพรรษาอยู่ในลำดับที่3ของอำเภอเวียงป่าเป้าครับเป็นผู้ที่มีอายุพรรษานะครับแล้วก็มาหันว่าจ่อฟ้านี่มันชำรุดไปอันเก่านะครับกิ้งตกจากหลังคาวิหารลงมาโอ้ก็มาเกิดพอว่าเขาจะเนี่ยสิ่งที่มันถาวรขึ้นแถมน้อยเนาะครับก็เลยมีความกึดว่าจะเปลี่ยนครับก็เลยไปฮื้อช่างได้รอนะครับรอเอาแปลงฟ้ามาจ่อฟ้าก็บ่ได้ทำด้วยอย่างอื่นนะครับบ่ได้ทำด้วยอย่างเป็นไม้หรือว่าปูนเนาะก็เลยได้ทำเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมนี่ก็คิดว่าก็คงทนเช่นเขานี่ก็คงจะได้หันกันบาชำรุดนะครับแต่เป็นสังขารที่คงจะมั่นคงอยู่นักอยู่เนาะอันนี้ก็จ่อฟ้าที่เขาจะได้ยกขึ้นสู่หลังคาวิหารในตอนหลังจากส่งน้ำพระธาตุเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็โดยประมาณการก็คงจะฉันเพนถวายเพนพระสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้ยกทำพิธียกจ่อฟ้าขึ้นสู่บนหลังคาวิหารเป็นลำดับอ่านต่อไปนะครับก็นำเรียนให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันเนาะก็พ่อแม่พี่น้องอยากจะปิดทองนะครับจ่อฟ้าผูกผ้า7 สีเนาะจะผูกผ้าก็ได้นะครับได้มีโอกาสเวลาตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้ไปจนถึงก่อนที่จะได้ยกจ่อฟ้าขึ้นสู่หลังคาวิหารนะครับก็ถือว่าเปิดให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทำสิ่งอันเป็นมงคลกับตนตัวกับครอบครัวเพื่อได้อยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดจากพยันอันตรายทำภารกิจการงานอันใดก็ขอให้ได้สมประสงค์จำนงหมายนึกคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมโนมัยใฝ่อ้างว่าจะนั่นเนาะครับด้วยความปรารถนาของพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่จิตเจตนาอยู่ที่จิตใจเนาะที่หมู่เฮาทั้งหลายได้ตั้งจิตมาแต่ไก่ตั้งใจมาแต่บ้านห่วมกินห่วมตานกันครับทำบุญต่อก่อบุญใหม่กันไปเนาะจนกว่าเขาจะไปไหนบ่ได้บ่ได้นะครับเมื่อมีโอกาสและเวลานั่นมันบ่มีบ่นักเนาะถ้าหากว่าความชราภาพลงไปก็จะไปไหนมาก็ยากเนาะเปิ่นถึงบอกว่าอันถ้าเป็นกรรมโบราณเปิ่นก็บอกว่าเท่าแก่แล้วดักเหี้ยวประมาณหัวงอกซูนซานใจการบ่ได้เนาะมันเท่าเข้าไปไหนบ่ได้ตะลุกอย่างพอทนนะครับแต่ไปไหนบ่ได้เนี่ยลำบากเนาะก็เพราะฉะนั้นก็เมื่อมีโอกาสและเวลาที่เราจะได้ทำกันครับอนาคตเป็นสิ่งที่บ่แน่นอนเนาะครับเขายังหู้ว่าจะเป็นบัญญังจะได้จะเป็นจะได้เนาะอดีตก็คือความทรงจำที่ผ่านมาปัจจุบันก็คือความเป็นจริงนะครับเขาจะทำอันใดอันใดก็คือความเป็นจริงในขณะปัจจุบันเนาะครับปัจจุบันนี่เป็นสิ่งที่แน่นอนแต่บางสิ่งเนาะครับเพิ่นก็ถึงบอกไว้ว่า
ความแน่นอนก็คือความบ่แน่นอน ความบ่แน่นอนก็คือความแน่นอนเนี่ยเนาะมันสลับซับกันไปนะครับก็วันนี้เป็นโอกาสอันดีของพ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านเฮาทุกท่านที่ได้มาที่ได้มีโอกาสเนาะปันโอกาสให้กับร่างกายของตัวเก่าเนาะว่ามาทำบุญสุนทานกันไปสร้างบุญต่อก่อบุญใหม่กันไปนี่นะครับอันนี้ก็เป็นพระกุศลผลบุญของหมู่เฮาทั้งหลายครับที่ได้มีโอกาสได้มีเวลาได้มาร่วมได้มาทำในการที่เป็นสิ่งที่เป็นมงคลนี่นะครับตั้งแต่ปู่จายังพระธาตุส่งน้ำพระธาตุและได้ลำลึกถึงวันสำคัญของพระศาสนาตลอดถึงจักได้ทำบุญสิ่งที่เป็นมงคลก็คือยกจ่อฟ้านี่นะครับคือสู่หลังคาวิหารจ่อฟ้านี่บัจใจว่ามีเรื่อยไปนะครับเมินจะมีเหี่ยเตือนหนึ่งบะเหมือนผ้าป่าบะเหมือนกฐินนี่นะครับทุกปีจะมีผ้าป่าจะมีกฐินแต่ว่าจ่อฟ้านี่บางปีก็มใจมีนะครับของบ้านเฮาที่จะได้ทำกันก็ถือโอกาสได้ทำกันในส่วนของสิ่งที่เป็นมงคลมังกละกับตนตัวและครอบครัวครับวันนี้หากเข้าตอนปลายเนาะหมู่เฮาทั้งหลายจะได้ร่วมในกิจกรรมตั้งแต่ส่งน้ำพระธาตุและก็จะได้ยกจ่อฟ้าขึ้นสู่บนหลังคาวิหารนะครับโดยประมาณกึ่งวันปลายก็บนักเนาะครับบนักบหลายได้เสียสละเวลาได้มาทำกันวันนี้ก็จะมีตลาดบุญนะครับโฮงตาลพ่อแม่พี่น้องหลายที่หลายต่างได้แสดงความจำนงนะครับว่าจะได้นำโฮงตาลหรือตลาดบุญมาเกื้อกูลกับหมู่เฮาทั้งหลายครับกองทัพเดินด้วยท้องเนาะก็จำเป็นที่จะต้องบำรุงกันไปครับในเมื่อมันหิวเนาะก็เพราะฉะนั้นครับโลโกปถัมภิกาเมตตาสุภาวิตังพระพุทธเจ้าเปิ่นว่าไว้เนาะครับเนาะความเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลกหมู่เฮาทั้งหลายได้ค้ำจุนซึ่งกันและกันในการที่กระทำในสิ่งที่รวมพลรวมกันนะครับโดยส่วนที่เป็นงานบุญงานกุศลครับหลายที่หลายคนหลายหมู่บอกว่าใกล้และไกลก็แสดงความจำนงที่จะมาตั้งโฮงตาลร่วมด้วยกันร่วมด้วยช่วยกันไปครับวันนี้ก็ท่านพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระหลายที่หลายตังนะครับจักได้มาร่วมกันบางที่บางหนตั้งเจียงใหม่ก็มานอนบ้านวัดดอยเพชรวาลแล้วเนอะมาเจียงใหม่และก็ที่อื่นตั้งลำปางนะครับก็มาก็ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพื่อแสดงความเป็นพุทธด้วยกันนะครับอยู่ในพุทธศาสนาท่านพระคุณเจ้าก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของคณะศรัทธาก็มีการทนุบำรุงซึ่งพระพุทธศาสนาและพระสงฆ์นะครับก็เกื้อกูลกันไปในส่วนของงานพระศาสนาขาดเสียซึ่งอันใดอันหนึ่งก็เป็นไปบ่ได้ครับจะต้องพร้อมใจกันในพุทธบริษัทสี่ภิกษุเนาะภิกษุณีเดี๋ยวนี้มีนี่นะครับมีภิกษุมีสามเณรมีอุบาสกมีอุบาสิกานะครับเอาเป็นบริษัทโดยกันบริษัทสี่โดยกันครับเกื้อกูลกันไปเปิ้นถึงว่าเมื่อมีงามก็ก้ำกล้วยเมื่อมีกล้วยก็ก้ำงามนะครับกล้วยก้ำงามก้ำกล้วยช่วยกันไปถึงสองฝ่าย
ตั้งคณะศรัทธาก็เปิ่งตั้งสมณจาตุก็คือพระสงฆ์องค์เนนสมณจาตุพระสงฆ์องค์เนนก็เปิ่งตั้งศรัทธาก้ำกันไปมาจูจ้วยจึงจะสำเร็จโดยประโยชน์หลายครับอันนี้ก็สาธุอนุโมทนาในกุศลเจตนาของท่านเนอครับอ๋อพนานห้าวมาพอดีครับกำลังจะไปติดอื่นเอามาเออหมูนี่ถ้ามาได้กำแล้วจะนอนมารับก็จากการคาดการไว้ว่าเนาะโอ้วันนี้มีหลายวัดวัดบ้านปงเทวีส่งน้ำพระธาตุส่งน้ำพระพุทธรูปพระเจ้าแสนแซ่วัดห้องกูก่อพระธาตุวัดป่าซ่านก่อพระธาตุโอ้หลายที่นะครับสันกูทองแถมนี่โอ้จอดเถือไว้หลายตามาเข้าไว้หลายไหรุ่นนี้เนาะโอ้จำเป็นศรัทธาเฮาที่กำลังเดินทางมาถึงบัดเดี๋ยวนี้ไผยังบ่ได้กินข้าวง่ายเตื้อก็ไปโรงครัวเนอะข้าวต้มปอมีอยู่แล้วก็ตันที่จะมาฟ้อนวันนี้ก็เกาะกลุ่มลุมลากันไว้เกาะกลุ่มลุมลากันไว้ได้เวลากี่โมงก็ บึดจะได้บอกคือตันทั้งหลายฟ้อนของครัวของจ้างฟ้อนออกมาทั้งเพศทั้งศาลาบาทพระประจำวันเพอยู่ด้วยกันเพเป็นซุ่มเป็นหมู่เป็นจุ่มทั้งเพสำหรับศรัทธาที่เดินทางมาถึงวัดดอยจอมพ่อแล้วก็
ฮืออ่าอย่างก็ ปูจาเอาผ้าแอแล้วก็ทองคำปิ่วไปปิดจ่อฝ้ายก่อนเนอะทองคำปิ่วไปปิดจ่อฝ้ายก่อนทำให้เรียบร้อยเขียนชื่อนามสกุลใส่ในผ้าที่เปิ้นจะเอาห่มพระธาตุบัดนี้มีคนเขียนชื่อได้สัก3 เม็ดเนี่ยเพราะนั้นฮือท่านทั้งหลายมาช่วยกันเขียนเด้อช่วยกันเขียนชื่อเดี๋ยวจะฮือเจ้าหน้าที่ได้ม้วนเอาไว้ที่เปิ้นเขียนแล้วแถมบึดเขาจะเอาห่มผ้าพระธาตุช่วงมางายเนี่ยเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้เขียนชื่อเขียนนามสกุลตึงชื่อตึงนามสกุลใส่ในผ้าที่จะเอาห่มพระธาตุเขาจะห่มกันหมดตอนก่อนเด้อเมื่องายนี่จะนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ในทลัดทัดไกลเนี่ยหลายตนหลายองค์อยู่มาเจริญพระพุทธมนต์สมโพธิเจดีย์มาเจริญพระพุทธมนต์สมโพธิจ่อฟ้าแล้วก็เขาจัดตานในส่วนของประเพณีส่งน้ำพระธาตุเหียก่อนตานในส่วนประเพณีส่งน้ำพระธาตุแล้วบ่เขาก็จะถวายภัตตาหารเพลเลี้ยงเข้าป่าอาหารกันก่อนเสร็จแล้วบ่ก็จะได้เริ่มประกอบพิธีห่มผ้าพระธาตุแล้วก็จะเวียนเทียนในวันสำคัญตามพระพุทธศาสนาซึ่งวันนี้เป็นวันมาฆปูจาเป็นวันสำคัญตามพุทธศาสนาก็จะเวียนกันเวียนเทียนคือแล้วอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนแล้วบ่เขาก็จะได้เริ่มประกอบพิธียกจ่อฟ้าตึง4 ตัวจะยกตั้งหลัง2 ตัวก่อนเมื่อยกตั้งหลัง2 ตัวเรียบร้อยแล้วบ่ก็จะไปยก2 ตัวตั้งหน้า2 ตัวตั้งหน้าแถม1 2 3 4ยก2 ตัวตั้งหน้าเมื่อยก2 ตัวตั้งหน้าเราจะฮื้อท่านทั้งหลายได้อยู่กันเป็นแถวแล้วจะแจกฝ้ายเขาจะเข้าแถวตั้งใต้วิหารเนี่ยตั้งประลัมพิธีที่อยู่กันนี่นะยาวตั้งแต่วิหารไปจนถึงพวกหลังบทสดช่วยกันกำฝ้ายประกอบพิธียกจ่อฟ้าเอกตั้งหน้าก่อนที่จะยกจ่อฟ้าเอกจะได้ฮื้อท่านทั้งหลายได้ปูจาเอาผ้าแพรอุติจะมีอยู่ปูจาผ้าแพรไปผูกไปมัดจ่อฟ้าก่อนตั้งจิตอธิษฐานเอาทองคำปิ่วติดให้เรียบร้อยแล้วจะได้ประกอบพิธียกจ่อฟ้าเอกตั้งหน้าซึ่งเป็นตัวสุดท้าย1 ใน 4 ตัวที่จะได้ดำเนินการกันดังนั้นก็เมื่อประกอบพิธียกจ่อฟ้าพระเจ้าประสงค์ก็จะได้เจริญชัยมงคลคาถาอันมีการชยันโตจบแล้วก็จะได้ถวายปัจจัยไตรยวัตถุทานแถมส่วน1ดังนั้นเมื่องายเนี่ยจะมีหัววัดหัววาอารามต่างๆมาตานประเพณีส่งน้ำพระธาตุก็คือกรรมการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฮับหัววัดเตรียมซองเอาไว้เตรียมสวยเอาไว้ตู้เจ้าวัดใดที่เปิ่นมาตานแล้วเปิ่นอย่าไปตานที่อื่นต่อเช่นจะไปวัดอย่างก็ลุ่มเนี่ยบ้านโป่งเทวีจะไปห้องกูจะไปสันกูทองจะไปอย่างบ้านเกี้ยปนานป่าห้าป่าซ่านข้าเจ้าเปิ่นตานเขานี่แล้วเปิ่นไปตานที่อื่นแถมมาตั้งไก่ก่อนแล้วจะเมื่อหาตั้งไก่เขาก็จะต้องตอบหัววัดเปิ่นก่อนเมื่อเปิ่นตานแล้วเขาจะตานตอบดังนั้นการที่เปิ่นจะมาตานหัววัดเขาจะเอาประลัมพิธีตั้งใต้วิหารนี่เนอะประลัมพิธีตั้งใต้วิหารที่มีผ้าฉากสีเหลืองกึ่งไว้หันอันนั้นจะเป็นที่เจ้าปอนวัดใดมาก็คือศรัทธาบอกคือเปิ่นไปเอาปอนหันส่วนหลวงปู่นั่นก็คงจะรับแขกในวิหารพ่องหน้ากุฏิพ่องตามที่ได้เคยปฏิบัติกันมา
ตุเจ้าวัดเฮานี่ก็ช่วยพ่อช่วยกอยในด้านหัววัดหัววาปั่นปอนนี่หัววัดหัววาต่างๆที่เปิดมาร่วมทำบุญสุนทานกันในวันนี้แล้วก็ส่วนโฮงทานก็จะเปิ่งป้าอาศัยป้อหลวงผู้ช่วยอบต.สอทอและกรรมการวัดช่วยกันพ่อว่าอันใดจะเฮือเปิ่นเอาลงตัดใดเอาครัวลงหมดแล้วจะบอกคือเปิ่นเอารถไปจอดตัดใดแถมอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญคือเปิ่นลงทางใดแล้วไปจอดทางใดมันจะต้องบริหารจัดการเรื่องการจอดรถคือเปิ่นเกี่ยวขึ้นมาทำไมกะอย่ามันต้องลงไปก่อนแล้วปิกขึ้นมาทำไมไปถึงจะมีครัวโฮงทานนี่มันจะมีหลายหมู่หลายจุ้มบางคนก็แจ้งมาต่อเมื่อเดือนก่อนละว่าจะเอาโฮงทานมาบางคนก็ลุมลากันตะวานี่บ่เกี่ยวอ่ะกูอย่าไปเปิ้นบ่เอาก็จังเปิ้นเด้อเปิ้นเกาะกลุ่มลุมลากันตะวามาค่ำนี่จะเอามาในวันนี้ดังนั้นก็ฮือช่วยพ่อช่วยก้อยเนาะอันใดเป็นอันใดน้อยนานทหารเก่าพอนานห้าวมาละพอนานวินกำลังทางมาถึงเดี๋ยวมาช่วยกันช่วยกันจาช่วยกันประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการพิธีการต่างๆแล้วก็เรื่องวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาว่ามันมีความสำคัญอย่างไรแต่กี้พอนานก็ไปละแต่หลวงปู่ก็ไปกรรมละอาตมาภาพก็ไปกรรมละแต่บ่เหมือนกันเพราะเฮียนมาคนตี้คนต่างแตกกันออกไปคนน้อยหรือบางคนก็จะสั้นเข้ามาคนน้อยเชื่อเป็นต้นดังนั้นช่วยกันช่วยไปพอก้อยให้มันบอกเข้าตี้เข้าต่างก็ช่วยกันทำปฏิบัติปัดปูช่วยกันตู้ปี้อ๋อยแม่นกันนะตู้ปี้พ่อครูยุ้ยอันนั้นจะตาอันนั้นช่วงมาเจ้านี่กะแม่นเหรอพี่อ๋อยก็ว่ามาตอนป้อนนั้นมูลมาทั้งเพศกรรมอันใดตานมาตอนอันใดตานมาเจ้าไตยตานเนี่ยจะได้ขนไปถูกที่เพราะมันอันได้ขน2 รอบนะชุดเดียวมีกี่ชุดสรุปแล้วไตรตาเนี่ยเอาขึ้นบนวิหารเอาไว้โต๊ะตั้งเพื่อตั้งไต้เพื่อวันออกแจงไต้ที่มีอย่างก็นึกบอกมั้งตีโต๊ะกาแฟก่อนก็ได้เอาสวยอย่างมาไว้ต้องให้มดบึดถ้าได้พิธีเขาออกไปถ้าเอาไปตำก่อนตีนั่งมั้งปั๊บ2 รอบอะไรในวิหารตะคืนปั๊บตีนั่งคนเฒ่าคนแก่ตะกี้ไปปั๊บตีนั่งตุ้เจ้ามันกีดกันลำไปก็จึงบริหารจัดการในส่วนที่หันว่ามันจะต้องบริหารจัดการภัยที่มาถึงแล้วก็จ้างตีกองปูจาภัยจะปูจาเข้าตอกดอกไม้ธูปเทียนที่จะเอาไปสักการะปูจาพระธาตุม่อนจอมพ่อก็เจอเนอภัยจะปูจาเตียนโยกลาบก็มาตั้งเพมีตั้งเพตึงมวลก็เดียวปนานห้าวไปทางใดเนี่ยปนานห้าวปนานวินก็เดียวมาช่วยกันช่วยกันจ่าตั้งเพเนอช่วยกันพัฒนาประชาสัมพันธ์บางเตื้อเปิ่นฮับสังบางเตื้อเปิ่นฮับมีสปะสเปดที่เปิ่นฮับกันนั่นอันใดก็มีมาช่วยผู้กันจาช่วยกันประชาสัมพันธ์เจิญปนานต่อเนาะ
น้อยหมูนานวันนี้ใจจ้าแต่เออเดี๋ยวว่าบันนิมนต์กะยังไงมากะของบันนิมนต์นี่เนี่ยเคยอย่างอันกะขอบคุณทางท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูชลทานพิทักษ์หรือตุลุงแดงเนาะครับที่ได้ช่วยช่วยจ่าช่วยเนี่ยการคณะหลายอันปันอย่าง เรื่องงานนี่หัวเขาถ้าจะค้อนขนาดมากันเนอะ มาเข้าใจปนานปนานห้าวปนานบดายตั้งนี้มันได้นิมนต์นะมันได้ปาเกณฑ์เนาะกับก็ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับนมัสการด้วยสาเด็จพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหรือตุลุงดอยกูตนกูองค์เพราะว่าจะเป็นวัดม่อนจอมพอเฮาที่นี่หรือว่าท่านอาจารย์ที่มาถวายงานของหลวงปู่วันนี้ทุกตนทุกองค์ศรัทธาสาธุชนทุกท่านกำลังหลั่งไหลมาจากทิศทั้งสี่วันนี้นานห้าวมารายงานตัวถวายงานเช่นเดียวกันนะครับตั้งจิตมาตั้งแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านตั้งแต่หลายวันละก่อนช่วงนั้นวันได้ห้างได้ดาก็ได้พดมาถวายจุงใหญ่กับท่านประธานสภาปนานบุญนาควันก่อนวันดาครับเกิดใจว่าจะมาช่วยห้างจะดาโอ้อย่างว่าเนาะมีการงานนักนาประปันครับวันนี้ก็ตั้งใจอย่างใดเทวดาประจำตนได้ส่งเสริมนะครับลูกมาเจ้าเตรียมตัวเตรียมกายเคลียร์งานส่วนตัวเรียบร้อยแล้วกินข้าวงายมาเลยทันทีโอ้อังบัตันครูบาอาจารย์เนาะที่ตั้งจิตตั้งใจเช่นเดียวกันนะครับมาถวายงานตุลุงนะครับตั้งแต่ว่ามานอนที่นี่ก็มีหลายรูปหลายตนนะครับอย่างเช่นท่านอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์นะครับพระเผยแผ่เจ้าหน้าที่ติดตั้งกระจายเสียงเพื่อกระจายเสียงกระจายโดดเด่งสองศรัทธาสาธุชนบอกวิแม่ป้าบ่ได้มาด้วยตนเองเนื่องจากว่าหัวเขาบดีมีใบนัดจากหมอพ่องนี่นะครับได้ติดตามนะครับข่าวสารงานบุญในวันนี้งานประเพณีสงน้ำพระธาตุวัดม่อนจอมพอนะครับเวียงป่าเป้าวัดที่ตุลุงดอยจำวาสาอยู่ที่มาด้วยตนเองก็สาธุเนาะในกุศลและเจตนานำตนนำตัวเทวดาประจำตัวส่งเสริมนะมาถึงบนยอดดอยเพ่ก็หลายคนละนะครับสาธุอนุโมทนาท่านที่อยู่ยังบ้านตั้งใจว่าจะได้มานะครับก็ขอน้อมเชิญดื้อมาถึงแล้วนำรถของท่านไปจอดที่สถานที่จอดรถนะครับเพื่อเรียบร้อยล็อกประตูเรียบร้อยของที่มีก้าพอดีลืมไว้ในรถนะครับก็เอาติดตัวปิดประตูล็อกกุญแจให้เรียบร้อยเนาะเพื่อบ่ให้เกิดมีปัญหาจะได้หม่นในหมองโอ้รถเอากระเป๋าละหน้ารถบ่ได้ล็อกประตูสกำไปพอแหมกำมีกะโมงเป่าอย่างนี้บ่อยากเจอคือมีเนาะบุญก็ได้ใส่ก็เต็มสาธุอนุโมทนากับเจ้าขององค์ตาลเด้อ
ได้รวบรวมพรรคพวกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมาออกโรงทานมาขออนุญาตหลวงปู่ใจขวางวัดเป็นโรงทานโอ้การที่จะจัดตั้งโรงทานนี่บัดใจง่ายๆเริ่มตั้งแต่จิตใจเนาะที่จะคิดจะฮื้อคนเฮามีปกติคิดเอานี่มันนักกว่าคิดฮื้อแล้วก็สาธุสุดยอดสำหรับเจ้าของโรงทานหัวหน้าคณะโรงทานต่างๆนะครับเมื่อท่านได้ตั้งจิตตั้งใจเนาะถือว่าได้บำเพ็ญฐานะบารมีแห่งรูปแบบหนึ่งนะครับจะมาตั้งอยู่ๆจะมาตั้งเลยก็มันก็บ่ได้แหมะบ่มีการมีงานกานะครับก็บ่มีคนมันต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างหนึ่งจะต้องมีงานนะครับสองคนที่จะมาฮับโรงทานเฮาเนาะเป็นบุญเป็นกุศลวันนี้บ่ต้องห่วงเนาะครับศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งนั้นคนบุญทั้งนั้นที่จะไปของท่านนะครับมาถึงแล้วจะแต่งโรงทานเรียบร้อยแล้วนะครับจะไปฟังเปิดเตี้ยนะครับนิมนต์พระคุณเจ้าตนใดก็ได้ไปฮับถวายเหียก่อนสงฆ์แล้วก็ถวายแล้วก็เก็บปิดไว้ยังบ่ต้องเปิดครับครับโอ้ดีโอ้จนน้ำไหลไฟดับเปลี่ยนไม้เห็นน้อยเปลี่ยนทานเห็นน้อยอีแต่แล้วหมดจะได้เสียงกับผมไม้นี่นะเสียงกับปนันอันชอบม่วนตะกี้ มาต่อทั้งฝ่ายเหียกรรมนะครับโอ้ถึงเรื่องโหตานบัดแล้วนะครับเมื่อท่านถวายแล้วจัดแล้วจะไปพึ่งเปิดรอสัญญาณจากกองอำนวยการนะครับเป็นบางที่เนาะที่มาถึงแล้วก็เปิดเลยโอ้คนที่เปิ่นไหวเปิ่นสาออกเซตจากพระวิหารมาแล้วเซตจากการจากงานแล้วบัดตันที่มูดอยู่ทางนอกก็กำเพราะฉะนั้นจะได้ให้พร้อมกันรอสัญญาณจากกองอำนวยการเฮียก่อนนะครับถึงจะเปิดโรงทานเปิดโรงทานได้ละดื้ออีนะถึงก็เปิดเนาะนะครับวันนี้มีศรัทธาสาธุชนมาจากต่างจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางที่รับฟังการถ่ายทอดรายการต่างๆของพระนักเผยแผ่คลื่นสีขาวนะครับตั้งจิตตั้งใจคนที่บ่ได้มาก็อยู่ยังบ้านก็ให้หอมกันมาสาธุอนุโมทนาเป็นบุญเป็นกุศลทานร้อยทานปันทานสาวก็ขอคือปิกคืนมาเหมือนกับน้ำที่อยู่ในบ่อในห้วยในหนองนะครับน้ำเก่าออกไปน้ำใหม่ก็จะไหลมาแทนที่สตังที่ศรัทธาสาธุชนก็ออกไม่ออกศรัทธายกจ่ายเททานในวันนี้ทานแบ่งปันก็จะไหลมาเป็น10 ปัน20 ปันบุญนี่นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นบุญเป็นกุศลเนาะวันนี้วันเดือน6เพ็งหรือว่าประเพณีเดือน3ของคนทั้งภาคกลางมาฆบูชาวันนะครับเป็นวันเพ็ญเดือน3เดือน6ของภาคเหนือเฮานะครับประเพณีเดือน6เพ็งสงน้ำพระธาตุเป็นวันสำคัญพระพุทธในพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชานะครับศรัทธาเจ้าพุทธของเฮาที่บ่ประมาทในการสร้างบารมีสร้างคุณงามความดีปลูกฝังไว้ต่อบุญไว้สร้างบุญไว้ฮือนักนะครับตามเจตนาที่เฮาได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้
บอกว่าชาติที่แล้วได้เกิดเป็นอย่างมูเกิดเป็นเทวดาพ่องเนาะบางคนก็ได้ไปเกิดเป็นสัตว์เป็นสิ่งอธิษฐานไว้ขอเกิดชาติหน้ามาได้เกิดเป็นคนนะครับการเกิดเป็นคนเป็นการประเสริฐที่สุดเป็นการเกิดที่ประเสริฐที่สุดเพราะกินได้ทานได้เนาะเกิดเป็นเทวดานี่ทานก็บ่ได้จะโจกสตังหอมอย่างพ่อแม่พี่น้องถึงบ่ได้เลย20 บาทก็ยังบ่ได้แต่อนุโมทนาอย่างเดียววันนี้ก็เช่นเดียวกันมีลูกกับเทวดาที่รักษายังวัดยังวาอนุโมทนากับหมู่เฮาอย่างเดียวอะนะพอเปิดโมดบุญแล้วก็จะตกจากสวรรค์นะครับก็อาจจะไปเกิดแหมก็อาจจะเกิดปิกมาเป็นคนแหมก็ได้นะครับอันนี้ก็เวียนในบ่สามารถที่จะพ้นจากวัฏสงสารเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่นะครับแต่สูงสุดของเจ้าพุทธของเราทั้งหลายมีธงปักอยู่ที่นิพพานเหมือนกับพระพุทธเจ้านะครับขอไปสู่นิพพานนิพพานังปรมังสุขขังนะครับสุขอื่นยิ่งกว่าปณิพพานนั้นบ่มีสุขที่เป็นอย่างยิ่งนะก็คือไปนิพพานบ่ต้องเกิดบ่ต้องแก่ครับบ่ต้องเจ็บบ่ต้องตายแหมไปนิพพานังปรมังสุขขังนะครับตอนนี้ก็มีการถ่ายทอดแล้วนะครับก็เป็นการแผ่ผายใยบุญสาธุอนุโมทนากราบขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าหน้าที่ทำการถ่ายทอดนะครับนอกจากจะได้ยินที่อำเภอเวียงป่าเปาเฮานี่แล้วก็ยังหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดไปถึงเชียงใหม่เชียงรายนะครับเครือข่ายของคลื่นสีขาวจะได้ฮับหูจะได้หันบัดเดียวบัดตึงตันสมัยเนาะเข้ามาถึงยุคหูติบตาติบอันเนี้ยเปิ่นว่านะอย่างที่คนเฒ่ามาเก่าเปิ่นว่าโอ้วันน่าจะมีหูติบตาติบได้หันแต่หมู่เฮานี่ก็ถือว่าร่วมสมัยการที่มาถึงแล้วก็บาระเหียยังความตั้งใจบาระเหียยังโอกาสเน้อครับเดือน6เป็งปีนี้ที่วัดม่อนจอมพอจะมีการโยกจ่อฟ้า4 ดวงด้วยกัน4 อันด้วยกันเนื่องจากว่าอันเก่ามันรุดลงมาตามอายุไขตามกาลเวลาก็ถือว่าเป็นหน้ามนต์หมู่เฮาทั้งหลายนะครับที่จะได้สั่งสมบุญแหมประกาศ1ติดนะครับติดคำเปียวนะครับผูกโบ7 สีปูจาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอธิษฐานว่าโอ้ขอให้ชีวิตข้าพเจ้าขึ้นไปสู่ถึงสูงสุดยอดเหมือนจ่อฟ้านับจากนี้ไปแหมหมูหัวกี่ปี100 ปี20 ปีหัวเอาจะได้มีโอกาสแหมนะครับเพราะฉะนั้นก็ปรารถนานะครับปูจาคำเปียวปูจาแผ่7 สีนะครับจะทำการยกในภาคบ่ายหลังจากเสร็จพิธีปวินี6เป็งส่งน้ำพระธาตุที่แล้วก่อนนะอันนี้ถือว่าได้บุญ2 ต่อนะครับได้บุญ2 ต่อก่อนทันทีได้หู้ข่าวมาก็โอ้จึงตั้งใจเนาะไม่ใช่ว่ามีมันไม่ใช่ว่าปีหน้าก็จะมีกันได้ติดจ่อว่าอย่างนี้แหมนำผมมีเนาะนะครับผมมีแหมร้อยแหมจากนี้ไปแหมโมโห100 ปี10 ปี20 ปี1,000 ปีไปข้างหน้านะครับจะได้ทำแหมข้างเป็นโอกาสอันดีอันนี้แล้วแต่บุญวาสนาของไม้มันเมื่อมาถึงแล้วก็ขอน้อมเจิญในนามของคณะกรรมการวัดม่อนจอมพอได้มาโหมาหันวันนี้ได้นำตัวมาโหมาหันถึงบริเวณงานเกิดปีติยินดีวันนี้จังป้อนจากโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับต้นเป้าก็จะมาป้อนถวายเป็นพุทธบูชาแต่งตัวเตรียมใจกันตั้งหลายวันละนะครับก็สาธุอนุโมทนาเมื่อ
ใส่ขันดอกไว้พระธาตุติดคำเปียวผูกภาพแคเรียบร้อยแล้วก็ขอน้อมเจิญพักผ่อนกันตามอัธยาศัยรอเจ้าหมู่รอเจ้าสถารอสถามหาชนที่กำลังเดินทางมาก่อนนะครับจะนั่งทั้งวิหารด้านใต้ก็ได้ที่วิหารก็ได้ตามเจตนานะครับสาธุอนุโมทนาทุกท่านทุกคนนะครับเป็นสิ่งที่ดีละที่หมู่เฮาทั้งหลายเนาะบ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้เนาะบ่มีใบนัดบ่ได้ไปหาหมอในวันนี้บางคนตั้งใจจะดีหมอโทรมาหรือพอหลังตู้หมอนัดเหี่ยวหัวหมอนี่ก็ได้เนาะคนเดียวนัดคนถึงบ้านถึงเมืองไหมไปหาเนาะการบ่เป็นอันอย่างสักอย่างเนาะเป็นสุขอย่างยิ่งนะครับสัตตุอนุโมทนาครับท่านใดที่ออกมาจากทางบ้านนะครับได้ฝากมาก็จอมตู้ได้นะครับสัตตุอนุโมทนานะครับเกิดหนึ่งประการใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาญาตินาก็ขอให้ได้เข้ามีลูกมีเต้าก็ขอให้อยู่ถ้อยฟังกรรมอายุวันโนสุขังพลังถึงพร้อมโดยมนุษย์สมบัติสมบัตินิพพานสมบัติโดยพันถึงพร้อมโดยสมบัติ3อย่างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติปรารถนาเอาคือกว้างๆไว้ก่อนเนาะมันจะจับห้อมมันได้บางทีก็อาจจะถึงสมบัติอันแรกก็คือมนุษย์สมบัตินะครับมีเงินมีทองไหลเข้ามาแทนกระเป๋ามาแทนที่จกจ่ายออกไปร้อยเต่าพันตีจำแรงอธิษฐานกรรมอธิษฐานนี่ก็เหมือนกับสวิตไฟเนี่ยเนาะป้าเฮาติดยังบ้านถ้าเฮาบักกดสวิตมันก็บัดแจ้งมันก็บัดดังวิทยุก็เหมือนเดียวกันไม้ติดปุ๊ก็เหมือนกันถ้าบ่มีสวิตก็บ่เปิดสวิตมันก็บ่ดังไฟก็บ่สว่างบุญก็เหมือนกันทำแล้วดักยือคือต้องอธิษฐานเนาะพอถึงข้าพเจ้าถึงพร้อมโดยสมบัติถึง3อย่างมนุษย์สมบัติเป็นอันดับแรกนะครับสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัตินี่อันนี้เป็นคำอธิษฐานพอเฮาเกิดมานี่ก็ได้มาเกิดเป็นคนก็เพราะคำอธิษฐานเนี่ยนะครับสัตตุอนุโมทนาแม่เป็นสะพานบุญแต่เป็นฝากมาจอมตู้เลยแม่กับสัตตุอนุโมทนาเนาะเป็นสะพานบุญเป็นโคศกแนะนำบอกเปิ้นรวมได้ไปกะจวนบอกไปก่อเดือน6เป็งเนี่ยเปิ้นจะไปทำบุญวัดม่อนจอมพอนะครับส่งน้ำพระธาตุเป็นประเพณีประจำปียังบ่พอเนี่ยปีนี้มีโอกาสได้ร่วมยกจ่อฟ้าถึง4 องค์4 ดวงด้วยกัน4 อันด้วยกันก่อนนี่บังเอิญเกิดมันอันเก่ามันสำรุดโทรมไปรุดลงมาเนี่ยถือว่าเป็นหน้าบุญของหมู่เฮาหน้าบุญของหลานเฮาตัวอย่างนะครับนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับเกิดปีนี้ไผบ่ได้มาสักกำเนี่ยบ่ฮู้ข่าวล้ออีนะบ่ได้ไปนึกว่าเป็นประเพณีธรรมดาส่งน้ำพระธาตุบรรดาแต่ที่แต่แล้วมีบุญแหมอันซ่อนเข้ามาแหมเตรียมแท่งมาแหมนะครับก็คือได้ทำบุญติดเป็นเจ้าภาพตัวกันนี่เถอะถ้ากึดคนเดียวนี่มันถึงลุกอย่างนั้นห้าวก็ถึงมีปัญญานะครับทำโดยสแตนอลูมิเนียมอย่างดีนะครับกุมเจนบุญละนะครับกุมเจนบุญละถึง4 ดวงที่เป็นเจ้าภาพร่วมกันนี่นะเอาได้ก็ได้10 บาท20 บาทนะครับ100 บาท1,000 บาท10,000 บาทนะครับหลวงพ่อเมตตาได้จัดมาคือกับหมู่เฮาได้มีส่วนร่วมด้วยกันหมดนะครับจ้าที่สุดบ่มีตังสักบาทมายืนเปิ้นอยู่พอตั้งหลังก็เปิ้นนี่นะครับสาอนุโมทนายินดีกับเปิ้น
ที่เปิ่นได้ให้ได้หอมเลยไปเนี่ยเอาทำก็ได้บุญเปิ่นห้องว่าโมทนาไหมบุญสำเร็จโดยการอนุโมทนานะครับการกระทำเช่นนี้เหมือนกับเทวบุตรเทวดาหรือจิตวิญญาณที่เปิ่นเกิดเปิ่นอธิษฐานได้ไปเกิดเป็นเทวดาเทวดาก็ได้อนุโมทนากับเปิ่นอย่างเดียวสตังค์สาวก็มีเพราะกายภาพเปิ่นบ่มีเนาะแต่เปิ่นจะเสวยเปิ่นจะบริโภคอาหารยังก็ด้วยเขาติบน้ำติบสตังค์ก็เน้นละมิดเอาบางทีเปิ่นก็เน้นละมิดเข้ามาในกระเป๋าพี่น้องศรัทธาเนี่ยนะได้หันแม่จันสมนี่เนาะบริจาคทานนี่นะโอ้เทวดาเปิ่นยื้อพอในกระเป๋ามันพ่องไว้โลเปิ่นจงเขาใส่เฮ้ยเนาะปีกไปถูกรางวัลที่หนึ่งงวดหน้าเขาจะไปหู้เนาะ นะอันนี้ยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างเพื่อบ่ให้เกิดการอึดอัดน้อยใจเนาะโอ้เฮามาถึงเปิ่นถึงเสียตังค์ก็บ่มีญาจะได้นี่นะบ่ได้บุญก็เปิ่นเนี่ยก็เนาะนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยในทางของพระพุทธศาสนาบ่มีพุทธศาสนาของเขาที่ตื่นคือพ่อแม่พี่น้องศรัทธานะครับพุทธศาสนิกชนเฮาได้เนี่ยบางทีมันบัดเต้าบัดดันเนาะหามาได้ก็แบ่งเป็นส่วนตามที่พ่อแม่เฮาได้สั่งได้สอนไว้นะครับไว้ทำทานอย่างหนึ่งส่วนหนึ่งไว้ซื้อกินส่วนหนึ่งไว้ซื้อยุกซื้อยาส่วนหนึ่งนะการทำบุญสุนทานเนี่ยเป็นปัจจัยเงินทองที่เขาเก็บไว้เนี่ยบ่มีโอกาสนะครับเมื่อรับสาระโลกมีประโยชน์สักอย่างนะครับบุญกุศลที่เขาสั่งสมไว้สุขโขปุญญสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้สุขถึงแม้อยู่ยังคนสุขใจเราวันผูกแต่ว่าไปวันที่3 มีนาปี 2569โอ้ได้ไปกินไปทานครับหลวงปู่ตุลุงดอยนำอกนำใจเต็มอกเต็มใจนี่ภาคภูมิใจนะครับกาแฟก็มีสถาสาธุชนที่มาจากต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือทุกท่านเนาะลูกเจ้ามาฟังก็ได้กินข้าวง่ายนะครับรู้สึกหิวกระหายกินกาแฟห้องต้องก่อนมีบริการฟรีนะครับมีบริการฟรีที่กองอำนวยการนะครับบริการฟรีทุกท่านนะครับปล่อยใจสบายตอนนี้อยู่รอแอลพอสถานที่ไปก่อนนะครับหรือจะไปนั่งสมาธิภาวนาอยู่ในพระอุโบสถรอก่อนก็ได้นะครับทำวันนี้สบายใจบ่ต้องเป็นห่วงตั้งบ้านตั้งจองละวันนี้ละหมดจะเอาบุญเอากุศลไว้กับตนกับตัวปลูกบุญกับตนกับตัวไว้นักเพราะมีบุญมีกุศลติดตามติดตัวเอาไปตามที่ครูบาอาจารย์ได้แนะนำไว้เอาได้ไปโหไปหันไปร่วมโรงงานเขาดำโอ้ท่านมหาเศรษฐีปอเลี้ยงเอียงคำเมื่อยังคนเป็นบ่กินบ่ทานมีเงินเป็น100 ล้านพันล้านวัดกับบ่เข้าพระเจ้ากับไว้มีโอกาสได้มาติดธุระเรื่องของกิจการงานธุรกิจของเปิ้นตายไปแล้วเอาเงินทองหมู่นั่นก็ได้ใจสกรรมเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสอันเนี้ยหมู่เฮาทั้งหลายได้ขนขวายกันนักตอนน้อยทานบ่อยๆก็เป็นบุญเป็นกุศลได้เช่นเดียวกันเหมือนกับพระธาตุเหมือนกับเจดีย์วิหารกุฏิเนาะบ่ได้สร้างด้วยบ่หินบ่ผาก้อนใหญ่ก็สร้างโดยเม็ดหินเม็ดทรายก้อนน้อยๆเนี่ยผสมกันขึ้นไปบุญก็เหมือนกันนะของใครของมันป่อทำป่อได้แม่ทำแม่ได้หลานทำหลานได้อุ้ยทำอุ้ยได้ผัวทำผัวได้เมียทำเมีย
นะสั่งสมของไผของมันนะครับแทนกันบ่ได้นะครับอันนี้เอาเกิดมาเพื่อสร้างบารมีนะเกิดมาเป็นคนเพื่อทำเพื่อสร้างบารมีรับสาราโลกไปถึงบอกว่าคนอู้คนฟังปุนานห้าวก่อนเหมือนเดียวกันจะมีโอกาสได้ปิกมาเกิดเป็นคนก็บ่ฮู้นะบางแต่บางทีไปเกิดมีกำนักกะจัดไอ้จัดหนึ่งกะหรอกจัดนี่มได้ทำแต่จัดก่อนไอ้ทำบุญกำยังบ่เสี่ยงไปเกิดเป็นแมงหอกแมงเลน ก็ได้พอเปิ่นบ่ได้อะนะนี่นะครับเพราะฉะนั้นโจกดีที่สุดพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนครูบาอาจารย์นำพ่อแม่พี่น้องมาโอ้ม่วนอกม่วนใจนำมากินมาทานวัดหันวัดนี้นำไปกินวัดทานวัดหันวัดนี้นะเป็นหมู่เป็นฝูงบางแต่บางทีหัวหน้าคณะหัวหน้าบุญเปิ่นจวนเนี่ยโอ้สุดยอดถ้าเปิ่นบอกก็บ่ฮู้บ่อู้ก็บ่เข้าใจอย่างว่านะเนาะที่ตื่นฮือกันขอจะไปคิดว่าผู้นานห้าวมาสั่งมาสอนครับได้ยินได้ฟังได้พอได้หันเนาะที่หันที่นี่ก็เอามาเป็นเรื่องที่ดีเอามาขยายต่อขอเป็นกระบอกเสียงเนาะกรรมอย่างต่างๆเหตุการณ์อย่างต่างๆที่ได้จ่าได้ว่าได้ไปนะครับล้วนแล้วแต่เป็นของครูบาอาจารย์นักปราชญ์คนมีปัญญาทั้งนั้นที่นั่นห้าวได้ไปหูได้ฟังได้นี่ก็เลยมาขยายต่อจับเก็บไว้จำไว้โอ้สาธุอนุโมทนาขอเป็นบุญกุศลบุญหนักบุญน้อยบุญใหญ่แบ่งใหญ่แบ่งหลวงเขียวพ่องแดงพ่องก็เป็นอย่างตามกำลังศรัทธาของไผมันนะครับตามศรัทธาของไผมันบำเพ็ญบุญกุศลเอาครับตะกี้หันปนานวินแวบๆมานี่ไปทางใดฮะ วันดีลบเด้อเสียงเพิ่นจัดดีมาร้องขอเราครับช่วยกันว่าช่วยกันไปนะครับประชาสัมพันธ์เพราะมีการถ่ายทอดเนาะนะทุกบอกคณะกรรมการได้แม่จะทำบุญครั้งนี้เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลไปหาไผนะครับก็อธิษฐานขออย่าไปลืมอธิษฐานเวลาฮับปอนหนึ่งขอบุญกุศลนี่อุทิศหรือแผ่ไปถึงเทวบุตรเทวดาที่รักษาวัดอรัญญวิเวกกิรีที่นี่รักษาบ้านเลขที่หยังของพ่อแม่พี่น้องศรัทธาบ้านเลขที่ของเขานะหอเฮียนของเขามีเทวดารักษาอยู่ขอบุญนี่แผ่ขายไปถึงเทวดาสาตนตัวของข้าพเจ้านายนางอย่างก็ว่าไปบุญนี่มีนักมีหลายขอแผ่กุศลไปหาเจ้ากรรมนายเวรเทวบุตรเทวดาญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วจื่อนั่นจื่อนี่แน่นะครับก็จะเป็นสายบุญไปถึงเปิ่นได้รับบุญแล้วเปิ่นก็จะส่งเสริมเฮานะครับส่งเสริมเฮาแผ่บุญไปหาเปิ่นตัวได้ถึงเปิ่นถึงตัวเทวดาก็อย่างที่ว่าตะกี้นะพอเปิ่นได้รับบุญส่วนบุญที่เฮาได้ทำไปแล้วเปิ่นได้รับบุญถึงเปิ่นมีอานุภาพนะเพราะว่าจิตเปิ่นสูงกว่าเฮาเปิ่นก็จะสะท้อนย้อนตอบมาหาหมู่เฮาแหมนะครับบางทีบางคนถูกหวยกูงวดเปิ่นมีเคล็ดลับอย่างใดหาเปิ่นนี่อย่างใดหาที่จริงเลขมันก็มีขายอยู่ทั่วไปอะเนาะนะครับแต่ว่าความโอกาสจะถูกมันมีเหตุปัจจัยหลายอย่างมันจะถูกมาแค่ละน้อยเดียวอะนะก็อาจจะเกิดการผิดพลาดเรื่องของการทำบุญแล้วบ่ได้นึกถึงบ่ได้แค่บุญเพราะฉะนั้นผมเองในฐานะคนเนี่ยได้ทำมาโดยตลอดนะครับนั่นก็คืออันก็ทำพอพระสงฆ์ปัญญาถาวรีวหาก็อธิษฐานเลยทันทีเนาะการข้าพเจ้านายอย่างนางอย่างจะทำงานทำบุญครั้งนี้ขออุทิศส่วนบุญกุศลไปหาเทวบุตรเทวดาที่หันสาธุท่านอาจารย์เตรียมไม้พร้อมแล้วนิมนต์ครับป้อนานวินไปตั้งใดหามาตั้งเพกกำเนอป้อนานวินจะได้ประสานงานกันนี่แล้วก็เครื่อง
รื่องขยายตัวเพไผเป็นผู้คุมเสียงกำเดียวเวลาฟ้อนเขาจะใช้เครื่องขยายเสียงตัวที่หน้าธาตุทำพิธีเขาจะใช้เครื่องเสียงที่ประชาสัมพันธ์ประเดี๋ยวนี้ เพราะว่าการฟ้อนรำขับร้องกับพิธีกรรมจะต้องแยกเครื่องเสียง เพราะว่ามีไว้เรียบร้อยละดังนั้นขอเจ้าหน้าที่ฝ่ายเครื่องเสียงตั้งเพมาประสานงานตัวกรรมกับจังฟ้อนถ้าว่าพร้อมแล้วก็จะฟ้อนบวงสรวงก่อนพิธีนี่ยกหนึ่งเป็นการฟ้อนบวงสรวงฟ้อนปุจจาธาตุเจดีย์จอมพอซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าจอมที่พระพุทธเจ้าได้ฝากศาสนาเอาไว้บางที่ก็ถอดเกศาบางที่ก็เป็นพระธาตุอื่นๆที่เปิ้นประทานอนุญาตเอาไว้เป็นที่ไหว้ที่สาสักการะบูชาแก่คนและเทวดาทั้งหลายตอนนี้พ่อบุญธรรมสั่งคำฟันก็เดินทางมาถึงละตุเจ้าทั้งหลายท่าแต่เจ้าละเจ้าละบุญธรรมกำลังมาพี่น้องที่เอาโฮงทานมาตั้งนอกปุ้นตะวันตกปุ้นนะประเดี๋ยวนี้เขาเข้าวัดเขาเข้าตะวันตกเนอะท่านทั้งหลายจะมีโฮงทานอยู่สถานช่วยเปิ่นเอาลงช่วยเปิ่นเอาลงแล้วก็เอาไว้ตัดใดก็พอจิเปิ่นกรรมในส่วนของตุปี้อ๋อยกับตุปี้บุญขออนุเคราะห์น้ำพระสงฆ์เอามาแล้วเนาะเอามาแล้วปอนานเอามาเป็นอย่างละเดี๋ยวจะช่วยกันจัดตั้งในวิหารขอท่านพระครูสังฆลักษณ์สุเมธช่วยดูแลเรื่องการตั้งน้ำด้วยกันนะครับปอนานมูลเอาขึ้นไปพุ่นละเรื่องน้ำตั้งไว้ตาใดหัววัดหัวใดเดินทางมาถึงแล้วที่จะตานขอบตานครัวนี่มนต์ตั้งในไปนะครับตั้งใต้วิหารไม่เอาได้จัดปั่นปอนเอาไว้ละตุปี่ทำตุลุงบุญทำกระเดียวมาเป็นเจ้าปอนตั้งเพศกำเนิดเวลาหัววัดหัววามาเขาก็จะปั่นปอนเพื่อนตั้งเพศเอาไม้เหตุตัวหนึ่งแล้วก็จะปั่นปอนส่วนโฮงทานใดที่มีเจตนาจะฝากไว้ก่อนก็นิมนต์ตุเจ้าที่อยู่ตำหน้าไปปั่นปอนก่อนได้เด้อเพราะบางท่านตะกี้หันโทรศัพท์มาป้อนนันทำว่าไปหลายวันนี้เอาโฮงทานไปหลายที่ไปตั้งหลายที่แล้วก็บ่ได้อยู่ที่ม่อนจอมพ่อที่จะฝากเอาไว้บางท่านก็ว่าจะขอเปิดก่อนเพื่อศรัทธาที่เพิ่นมาเจ้าบ่ได้กินเข้ามาก็จะเปิดก่อนอันนี้ว่ากันไปตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้บอกว่าฟังเปิดเนอะเปิดพุ่มเดียวก็บ่ได้เพราะว่าคนที่มานี่บางคนกินเข้าละขายไปเข้าเจื้อเลยนะบางคนก็ยังไม่ได้กินเด้อกาแฟก็ยังไม่ได้กินนะกาแฟมีตั้งในไว้เด้อใครไม่ได้กินกาแฟมาเอากาแฟตั้งในไว้เด้อเพื่อที่เฮายืนประชาสัมพันธ์ข้างถาดเลยนอนเพื่อหนึ่งมากินกาแฟกันตั้งเพื่อเด้อส่วนไผ่จะหอมแต่ใดจะจดชื่อเสียงแรงน้ำก็บอกคือกรรมการเนาะชื่ออย่างอยู่บ้านไหนหอมกี่บาทก็เดียวจะฮือฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้อนุโมทนาตังเครื่องขยายเสียงเพราะว่าเสียงที่เขาท่านทั้งหลายฟังอยู่ม่อนจอมพ่อนี่นะมันดังออกวิทยุไป8 จังหวัดภาคเหนือกันเนอะพนันเท่าเอาคืนมาได้สักอย่างนะตีอู้เดี๋ยวนะเพราะว่าคน8 จังหวัดภาคเหนือฟังอยู่ในคลื่นวิทยุสีขาวเพราะนั้นวินก็ไปล่างไม้ล่างมือก็เดียวมาอู้ต่อนี้อาตมาภาพจะไปตั้งอื่นภายไปได้กินกาแฟมาลังเพศเด้อแฟมีเปลือกโอวันตินก็มีกาแฟก็มีอันนี้ถวายส่วนตัวเนาะอนุโมทนาเด้ออนุโมทนาพ่อบุญธรรมแม่รัตนาสั่งคำฟันบ้านปงหนองหมู่3ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายภัยจะ
ปูจาเอาเข้าตอกดอกไม้ตามกำลังทรัพย์ของท่านทั้งหลายเด้อกี่บาทก็ได้เอาสตางค์จอมในตู้บริจาคนี่ตู้แก่นใดก็ได้บริจาคว่ากันไปเจิญปีนันวินอู้จ่าต่อพ่อเขาอู้ตั้งแต่คืนแล้วมันละคืนแล้วเพิ่นฮื้อเหมา2 ชั่วโมงหิมตายเจิญต่อเนาะกับไวยสากราบขอบพระคุณท่านพระครูชลทานพิทักษ์นะครับตะลุงแดงของเฮาก็มาตั้งได้ตะวาแล้วเนาะท่านสมชาติก็มาตะวาแล้วแถมหลายๆท่านก็มาตะวาบางท่านไม่ได้มาตะวาลูกแม่เจ้ามาวันนี้นะครับก็มาจัดเจ้าแล้วก็ยังได้หันหลายๆท่านได้มากันอยู่นะครับตอนนี้ตั้งหน้าพระธาตุนี่ก็มีการเขียนรายชื่อเนาะปูจาพระธาตุผ้าห่มพระธาตุนะครับโอ้จังฟ้อนจะฟ้อนแล้วนะครับเอามาเลยเนอะช่างเครื่องมิเนเฮียช่างเครื่องฮะจะใส่เครื่องปุ้นได้มันมีหลายเครื่องนี่นะครับก็ตั้งแถวได้เนาะตั้งแถวถ้าจะเอาใส่เครื่องปุ้นก็ต้องตั้งแถวตีเก้าลิ้นจีปุ้นกระหาเนาะจะปิดทองจ่อฟ้าก็เจิญเลยเนอะพี่น้องทั้งหลายหน้าพระธาตุเนี่ยเนาะแถมบืดเฮาก็จะได้ยกจ่อฟ้าขึ้นผู้ติดบนหลังคาวิหารอย่างสง่างามเอาบุญเอากุศลด้วยกันครับพี่น้องทั้งหลายครับที่จะมาปูจาดอกไม้ถูกเทียนอย่างตรงนี้ก็ตามเจตนาเนอะตามที่ท่านจะให้จะหอมเอาเตอะเนาะยิบไปได้เลยนะครับสำหรับดอกไม้ถูกเทียนต่างๆมาตรงนี้เลยนะครับมาตั้งกองอำนวยการที่นี่ถ้าหากว่าจะปิดทองกาจะผูกผ้าตีจ่อฟ้าก็ไปตั้งหน้าพระธาตุครับวันนี้ทุกท่านได้มาร่วมทำบุญวันมาฆบูชาที่วัดพระธาตุม่อนพออำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายวันนี้ถ่ายทอดสดไปหลายจังหวัดนะครับท่านใดที่บักไก่นักจะมาก็เรียนเชิญเนอะในภาคเจ้านี่นะครับหลังจากที่ท่านได้ปิดทองจ่อฟ้าผูกผ้าประจำวันเกิดสีต่างๆที่จ่อฟ้าแล้วท่านก็ยังสามารถที่จะไปลงรายชื่อผ้าห่มพระธาตุตรงหน้าพระธาตุนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แฮมเบอร์เฮาก็จะมีพิธีส่งน้ำพระธาตุอันนี้ก่อนตอนก่อนเตี้ยงนะครับส่งน้ำพระธาตุหลังจากพระสงฆ์องค์เจ้าฉันเพลแล้วหมู่เฮารับประทานข้าวปลาอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีพิธียกจ่อฟ้าจะเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้นะครับเวลาในขณะนี้9:10 นาทีเนี่ยท่านที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดที่ไกลๆออกไปนี่สามารถที่จะมาห่วมยกจ่อฟ้าตันอยู่ในพี่น้องทั้งหลายบอกว่าจะมาจากตังเชียงใหม่ละปูนกามาจากชัยประการเมืองฝางกาหรือว่ามาจากตังตัวจังหวัดเชียงรายหรือว่าอำเภออื่นๆกาพะเยาลำปางแปรน่านเนี่ยนี่มาที่จะมาตันได้เนี่ยที่จะใช้เวลามาตันบ่ายโมงนี่ก็ท่านยังสามารถออกจากบ้านจากจองมาได้เลยนะครับเอาตอนนี้จังฟ้อนไปจะฟ้อนแล้วเนอะดนตรีมาเลยจังฟ้อนจะฟ้อนแล้วนะครับช่างเครื่องดนตรีมาเลยนะครับวันนี้จะตั้งแถวยากน้อยหนึ่งเนาะเพราะว่า
สถานที่เฮาบ่ใครเอื้ออำนวยสักแต่ใดนะครับ สถานที่ของวัดดอยมันกีดแต่ว่าน้ำใจกว้างน้ำใจกว้างขวางเอาละจังฟ้อนเปิดจะเริ่มแล้วนะครับ อันนี้จะฟ้อนในอย่างก็จือฟ้อนเอาเสียงเพลงเสียงดนตรีสำหรับจังฟ้อนมาเลยมาเลยครับอ๋อรอแป๊บอ๋อครับอ๋อให้เวลากับช่างเครื่องสักน้อยเนอะจังฟ้อนทั้งหลายอันนี้จังฟ้อนของต้นเป้านะครับโรงเรียนผู้สูงอายุต้นเป้าเปิ้นจะมาฟ้อนให้เฮาพอนะครับต้นเป้านี่เป็นชื่อเดิมที่ว่าก่อนจะมาเป็นอำเภอเวียงปะเป้าในโดยซ้ำดอยนี่ตัดตีเนินดอยมักจะมีต้นเป้านักนะครับต้นเป้านี่ก็โบราณเปิ้นถือว่าเป็นยาเนาะก็เปิ้นเอาเปิ้นเพี้ยวถางต้นเป้าแปลงตีว่าการอำเภอเวียงปะเป้าเนี่ยนะครับอันนี้ถึงได้ชื่อว่าอำเภอเวียงปะเป้าแล้ววันนี้ตังผู้สูงอายุของตำบลเวียงเนี่ยเปิ่นก็มีโรงเรียนขึ้นมาชื่อว่าโรงเรียนต้นเป้านะครับเอาละแล้ววันนี้ชมรมผู้สูงอายุโรงเรียนผู้สูงอายุต้นเป้าก็มีโอกาสได้มาร่ายรำฟ้อนปูจาพระธาตุร่วมงานมาฆบูชาวันนี้เป็นการอนุรักษ์รักษาไว้ซึ่งหีดหอยประเพณีนะครับเอาแล้วเป็นลีลาฟ้อนที่อ่อนช้อยและสวยงามนะครับ
โอ้โหฟ้อนงามเหลือเกินนะครับ เมืองเจียงไฮ้สวยงาม ขอบคุณเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวันไหวนะครับ กับมีมีแถมเพลงอยู่เนาะจะฟ้อนต่อแถมเพลงหนึ่งอยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเพลงพระธาตุเก้าจอมนะครับ ซึ่งวัดพระธาตุม่อนจอมพอของเขาก็เป็นหนึ่งในเก้าจอมของจังหวัดเชียงรายครับท่านจะไปเชียงรายไปวัดไหนอำเภออย่างพ่องฟังจากเพลงนี้ได้เลยครับจบไปแล้วนะครับเพลงพระธาตุเก้าจอมนะครับฟ้อนสวยงามมากนะครับนี่ก็
เป็นคณะจังฟ้อนของโรงเรียนผู้สูงอายุต้นเป้านะครับก็อยู่ในตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าของเขาเนี่ยเนาะก็ขอบคุณนะครับที่ได้มาฟ้อนปูจาพระธาตุฟ้อนเนื่องในงานยกจอฟ้าของวัดพระธาตุม่อนจอมพอในครั้งนี้นะครับม่อนจอมพอของเขาก็เป็นหนึ่งในเก้าจอมของจังหวัดเชียงรายโอ้นี่พี่น้องคณะสัตยาจากไหนจะหาเป็นมีจังฟ้อนมาตัวเนาะจะฟ้อนสะดวกตอนใดก็บอกได้นะครับมาติดต่อที่กองอำนวยการเขาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะจัดเรื่องดนตรีนะครับพี่น้องมาจากไหนครับนี่ครับโอ้มาจากอำเภอเกาะคาห้างชัดกะมาจากห้างชัดลำปางโอ้ปงเหนือปงใต้ขันแก้วตั้งสามอยู่ในวิหารนะครับหน้าวิหารบุเลยนะครับโอ้แม่เพิ่นมาเพิ่นก็จะใส่ขันแก้วตั้งสามครับวันนี้เป็นวันใหญ่วันดีวันงามวันที่เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับวันมาฆบูชาในวันนี้ครับก็ขอบคุณเนอพี่น้องทั้งหลายหลายบ้านหลายจองเข้ามาร่วมทำบุญสุนทานกันณวัดพระธาตุม่อนจอมพอหนึ่งในเก้าจอมของจังหวัดเชียงรายในวันนี้นะครับก็นับว่าพี่น้องทั้งหลายมีบุญอย่างยิ่งเนาะที่ได้มาไหว้พระธาตุเก้าจอมโดยเฉพาะจอมพอในวันนี้ก็ขอให้ท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเป็นสิริมงคลกับตนตัวและครอบครัวของท่านขอให้ท่านมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นยืนยาวไปทั้งทิศใดๆก็ขอให้มีคนเมตตาคนฮักคนหุมไปทั้งทิศใดๆก็ขอให้ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายต่างๆนานาขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของทุกท่านขอบคุณพี่น้องทั้งหลายที่ได้มาให้หอมบริจาคร่วมกับวัดวาอารามวัดพระธาตุม่อนจอมพอของเฮานะครับพี่น้องที่ตั้งใจเข้ามาล่ะจะมาใส่ขันดอกปุ่นเนอหน้าวิหารเนอแม่เนอไปกันเถอะที่หน้าวิหารสวัสดีครับครับพี่น้องหลายท่านได้เข้ามากันในวันนี้ด้วยความยินดีนะครับเครื่องเสียงมี2 เครื่องเพิ่นก็เลยเอาไม้มาเฮ้อกำกู้ได้อู้ไม้กำกู้บางพ่องก็ว่าปัตตะอย่างล่ำเหลือมักไม้ขนาดก้ากับไม้กำกู้เนาะพอดีช่างเครื่องเพิ่นบอกว่ามีเครื่องเสียงอยู่2 ชุดก็จะประชาสัมพันธ์อะไรอย่างต่างๆเนี่ยใจเครื่องหนึ่งก็แถมจุดหนึ่งก็จะมาได้ยินนะครับก็เลยเอากำ2นะครับก็ขอบคุณดังช่างเครื่องที่ได้บริการเครื่องเสียงนะครับตั้งด้านตั้งในแถมบึดก็จะเป็นพิธีนะครับตั้งในเป็นพิธีถ้าตั้งในเป็นเริ่มพิธีตั้งนอกนี่ก็จำเป็นได้ยุดนะครับเพราะจะอันคณะจังฟ้อนคณะใดที่มาถึงวัดเฮาแล้วจะมาฟ้อนกันก็เจิญตอนนี้เลยนะครับแถมบึดนี่ถ้าหากว่าตั้งพิธีเป็นเริ่มแล้วเฮาจะสามารถใจเครื่องเสียงตรงนี้ได้นะครับตอนนี้ได้เนาะตัวตั้งเพศจะใจได้อยู่นะครับเอาครับเชิญเลยครับพี่น้องที่มาถึงวัดวาอารามของเฮาแล้วจะมาเขียนรายชื่อลงในผ้าห่มพระธาตุท่านก็เชิญเลยนะครับเชิญเลยแล้วก็ท่านใดที่จะมาผูกผ้าสีต่างๆที่จอฟ้าก็เชิญเลยนะครับจะเอาสีอย่างใจนะคนหนึ่งก็ขอให้ได้
มัดผ้าเหี่ยสักสีเดียวก็พอแล้วนะแม่เนอะจะมัดจอบฟ้าตัวไหนก็ได้แล้วก็ไผจะเอาสีอันยังก็พอตามวันเกิดเนอะพอตามวันเกิดนะครับเขาเกิดวันอันยังก็เอาผ้าสีนั่นเนอะป้ายมีฮั่นแล้วนะครับป้ายบอกว่าเกิดวันอันยังจะใจสีหยังถ้าบ่มีสมมุติว่าจะเอาสีม่วงตามวันเกิดของเฮาเนาะแต่ว่าบะปะสีม่วงบ่มีเปิ้นก็มีสีนะครับอาจจะเป็นสีขาวกันเนี่ยก็ลองไปดูรายชื่อที่ท่านได้เลยนะครับแล้วท่านใดที่จะมาให้มาหอมบริจาคบำรุงวัดวาอารามของเขาก็มาตรงนี้ตู้บริจาคอยู่นี่เนอะแม่เนอะถ้าจะจดรายชื่อก็เอาให้กรรมการจดรายชื่อก็ใส่ตู้ไปเลยนะครับใส่ตู้ไปเลยจะฟ้อนเอาช่างเครื่องมีที่ไหนตั้งคณะฟ้อนคณะจังฟ้อนของวัดป่าแดงเพื่อนจะฟ้อนลันเนอร์ช่างเครื่องมีที่ไหนช่วยมาเปิดดนตรีให้กำปนานมุนปนานมุนอยู่ที่ไหนช่างเครื่องประจำวัดดอยจอมพอมาช่วยดูแลเรื่องของการเปิดเพลงกำหนึ่งนะครับรอกำเนอร์น่าจังฟ้อนรอกำปนานมุนมาละนะครับโอ้วันนี้เป็นวันที่ดีงามขนาดนักวันมาฆบูชาปีนี้เดือน6เป็งณวัดดอยจอมพอเนี่ยเขาจะมีการส่งน้ำพระธาตุทุกปีแต่ว่าปีนี้มีพิเศษเนื่องจากว่าเขาจะยกจอฟ้าในวันนี้ตัวเองนะครับจอฟ้านั่นอยู่บนวิหารมาหลาย10 ปีแล้วจอฟ้าอันเดิมนั่นอยู่มาวันหนึ่งเช็คทดสอบจอฟ้าตกลงมา1 ตัวก็เป็นที่สงสัยว่าจอฟ้าตกลงมาแล้ว1 ตัวเนี่ยแสดงว่าจะต้องพุต้องพังก็เลยเอาแผ่น2-3 ตัวนั้นมาตรวจพอปรากฏว่าบ่มีแล้วนะครับพวกไปพุไปวางอยู่บนหลังคาวิหารหั่นบดายบ่สามารถที่จะอยู่ได้เมินแล้วก็เลยเอาลงมาตอนนี้ก็เลยได้ไปสั่งทำจอบฟ้าเป็นสแตนเลสแล้วก็ทาสีทองเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับแถมบึดบ่ายโมงเฮาจะได้เอาจอบฟ้าขึ้นไปตั้งบนหลังคาวิหารพี่น้องทั้งหลายก็มาร่วมงานกันมาอนุโมทนาสาธุมายกมือสาดามือไหว้กันณที่วัดพระธาตุม่อนจอมพอของเฮาที่นี่นะครับแต่ว่าตอนที่จะเอาจอบฟ้าขึ้นเนี่ยท่านก็ไปผูกผ้ามงคลตีจอบฟ้าเนาะแล้วก็ติดทองไปปิดทองได้ส่วนจะให้จะหอมตะใดนั่นตามจิตเจตนาศรัทธาเนาะงานบุญงานกุศลเฮาบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้องเป็นตะอันตะเอก็ตามจิตเจตนาศรัทธาของท่านสะดวกที่จะให้จะหอมตะใดก็แล้วแต่ท่านนะครับบ่มีปัจจัยเงินทองไปให้ไปหอมยกมือสาดามือไหวเอาก็ได้บุญเหมือนกันเนอะสำหรับท่านใดที่จะหอมก็มาทางนี้ได้นะครับคณะกรรมการกำลังจดเอาลายหมายเอาชื่ออยู่ท่านใดใส่ซองมาแล้วหรือว่ามาจดชื่อยกมือสาดามือไหวเอาจะจมในตู้ไปเลยก็เชิญเลยนะครับตอนนี้ที่กองอำนวยการของเราก็มีคณะกรรมการบริการท่านอยู่นะครับแล้วก็สำหรับจ้างฟ้อนที่จะฟ้อนออกอะไรยังเพลงบอกออกแต่ก้าโอ้อันนี้เพิ่นก็ฟ้อนไปแล้ว
บ่ออกกะก็เดี๋ยวรอกำเนอะรอกำจังฟ้อนรอกำขอเป็นเปิดเพลงเหี่ยกำก่อนครับอันนี้เป็นของจังฟ้อนวัดป่าแดงมันจะได้หวังออกแม่นก็ครับโอ้จังฟ้อนประกตั้งอกตั้งใจตัวจัดงามที่จะมาร่วมงานในวันนี้นะครับอดเอากำเนอะอดเอากำก็เดี๋ยวแม่นก็เนาะแม่นเพลงนี้ก็สมัยตะก้อนเปิ้นแห่สดเนาะไอ้ที่บ่มีเครื่องเสียงเครื่องอย่างต่างๆในเปิ้นแห่สดบัดเดี๋ยวนี้เรามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ตังอิเล็กทรอนิกส์โอ้สวัสดีครับสวัสดีปะปะกันเวลาไปไหว้พระธาตุเก้าจอมกับปะกันเนาะพี่น้องหลายที่หลายตังเขาแล้วไปไหว้พระธาตุเก้าจอมเขาจะไปทุกเดือนกุมภาเนี่ยพี่น้องทั้งหลายหลวงปู่หลวงตาเขาเนี่ยก็เปิ้นก็จะชวนศรัทธาญาติโยมไปไหว้พระธาตุเก้าจอมช่วงในต้นเดือนกุมภาของทุกปีนะครับแต่ปีใดจะเป็นวันอะไรอย่างนั้นก็กำหนดกันแห่งกรรมหนึ่งอันนี้เราบอกแม่นเพลงนี้แต่ว่าตั้งเก้าเหตุกรรมเนาะตั้งเก้าเหตุกรรมอันใดที่มันจับเพลงเอาเรียบร้อยพร้อมจังฟ้อนที่ท่านได้หันอยู่ในคณะนี้ก็คือจังฟ้อนของคณะศรัทธาวัดป่าแดงตำบลเวียงของเขานี่เองนะครับเจ้าที่มาบอกว่ามีมนต์ไปทั้งคู่เลยเดี๋ยวใกล้เวลาแล้ว กลับนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้านะครับที่มาตานหัววัดในวันนี้นะครับกราบนิมนต์เข้าในวิหารเลยนะครับเพราะว่าใกล้เวลามาเต็มทีแล้วเวลานี้ก็9:30นาทีนะครับก็ใกล้เวลาที่จะได้ทำพิธีทางศาสนากันนะครับตอนนี้จังฟ้อนก็ฟ้อนตามสบายเลยนะครับฟ้อนตามสบายไปก่อน
สำหรับหัววัดหัวการนิมนต์ตั้งเต็นท์ตั้งใต้วิหารนะครับ ถ้าว่าห้าปอนเสร็จสันเรียบร้อยแล้วขอนิมนต์บนวิหารเลยนะครับ สถานที่ที่จะทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโพธิเจ้าฟ้า เจริญพระพุทธมนต์สมโพธิพระธาตุเจดีย์ในวันนี้ก็จะทำกันที่บนวิหารตึงมดนะครับจะทำบนวิหาร พระเจ้าประสงค์ที่เดินทางมาถึงแล้วก็นิมนต์นะครับ บนวิหารเลยใกล้เวลานักแก้ละหัววัดหัววาอารามต่างๆ วัดใดที่มีภารกิจจะไปวัดอื่นต่อก็ขอแจ้งกรรมการได้เลยเนอะแจ้งเจ้าปอนได้เลย จะได้จัดถวายก่อนส่วนวัดใดที่บ่ไปทางใดมานี่ที่เดียวก็เจิญเลยเจิญเลยอยู่ท่ากันสตาร์ท่านทั้งหลายใครได้ข้าวตอกดอกไม้ถูกเทียนมาใส่ขันแก้วทั้ง3ขันศีลขันน้ำตาลหน้าวิหารไม่เด้อเขาตั้งขันแก้วทั้ง3ขันศีลขันน้ำตาลที่หน้าวิหารเพะถ้าหัวเข้าแข้งขาบดีกลัวขึ้นวิหารยากมันมีที่เกาะที่กำเลยนะก็ไปทางในเต็นท์เลยเขาตั้งเก้าอี้ไว้เรียบร้อยละถ้ามันแบบปอเดี๋ยวจะเอาในศาลาลงแถมเก้าอี้ส่วนบนวิหารแม่ก็ขึ้นมาได้แถม30 กว่าท่าน30 กว่าท่านแต่ว่าแถวหน้านี่ขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้คือเจ้าภาพสงวนลิขสิทธิ์ไว้คือเจ้าภาพที่จะเอาเป็นเจ้าภาพเจ้าฟ้าในวันนี้เนาะหลายท่านก็เป็นเจ้าภาพลงไปแล้วนะครับสำหรับจังฟ้อนของวัดป่าแดงคุณโอ้มันมีแห่มเพลงอยู่แต่รัญชมัยนิธิสุวัฒน์กุลอาจารย์โอกับคณะศิษย์คุณคณะสถาจากหลายตีหลายแห่งเนาะลังไหลกันเข้ามาสู่วัดวาอารามอรัญญวิเวกคีรีจอมพอของเฮาในวันนี้อนุโมทนาเนาะคุณปัทยาชัยรัตน์โกวิทแล้วก็คุณยกปัทยาคุณชัยรัตน์โกวิทจินดาชัยเนี่ยที่เป็นเจ้าภาพเจ้าฟ้าในวันนี้ได้มาให้พร้อมกันในวันนี้นะครับได้มาร่วมงานบุญงานกุศลก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีที่พุทธศาสนิกชนยังบ่ห่างเหินจากพระพุทธศาสนายังมาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยกันในวันนี้ก็เป็นที่ชื่นอกชื่นใจดีอกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับตอนนี้น่าจะเป็นฟ้อนประวัติของเวียงป่าเป้านะครับอันนี้ฟ้อนของประวัติเวียงป่าเป้าฟ้อนวันนี้เป็นที่อบอุ่นใจเป็นที่ม่วนอกม่วนใจสบายใจที่ได้หาพี่น้องคณะสถาจากต่างหมู่บ้านต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หลั่งไหลมาที่วัดดอยจอมพอของเฮาที่นี่นะครับได้มาไหว้สาพระสงฆ์องค์เจ้าโดยเฉพาะท่านเจ้าอาวาสก็คือหลวงพ่อตุลุงดอยหรือว่าท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินซึ่งได้จัดงานนี้ขึ้นมาเป็นประเพณีเดือน6 เป็งของทุกปีเสียงก็อาจจะมีเสียงอื่นแทรกกันเข้าไปพ่องนะครับเป็นเสียงของจากจังฟ้อนเพิ่นก็อาศัยเพลงที่จะฟ้อนจะรำกันในวันนี้นะครับโอ้อย่ามาหายแซบไปเถอะฟ้อนไปจบเต้อครับฟ
ฟ้อนบรจบเตื้อเพลงก็บรจบเตื้อก้างจีบรจบเตื้อเกิดผิดพลาดน้อยหนึ่งก็ต้องวันนี้พี่น้องคณะศรัทธามาจากหลายหมู่บ้านหลายอำเภอหลายจังหวัดหลั่งไหลมาที่วัดพระธาตุม่อนจอมพอปลื้มปิติเป็นอย่างมากเลยนะครับที่หันนักศีลนักบุญทั้งหลายเข้ามาสู่วัดวาอารามของเขาเพื่อจะร่วมทำบุญส่งน้ำพระธาตุในภาคเจ้านี่ก็ร่วมยกจ่อฟ้าในภาคบ่ายนะครับด้วยความขอบคุณมากคณะกรรมการนี่ประกามึกมดไปหลายด้ามแล้วโอ้จะเป็นได้ขนประกากันมามีคนมาร่วมทำบุญมากมายจดอะไรหมายเอาชื่อแผ่นบึ้ดก็จะได้อ่านเฮ้เทวบุตรเทวดาเจ้าตั้งหลายได้เพื่อจะไปปราสาทคณะกรรมการกระเดียวกันเนอะคณะกรรมการของวัดพระธาตุม่อนจอมพอจะได้มอบของที่ระลึกมอบสินน้ำใจให้กับครับสำหรับน้ำส้มปล่อยพ่อแม่พี่น้องจะเอามาผสมจุ่มนุ่มกันนาทีในวิหารก็มีหม้อตีใส่น้ำส้มปล่อยก็มีหน้าพระพุทธรูปนี่นะครับก็ยุดไว้พ่องเนาะเพื่อกับตัวเก่าได้หดยังพระธาตุเนาะได้สละสลงครับถ้าเอามาตึงมดตึงหมูนี่หม้อจะล้นเนี้ยนี่นะครับขณะนี้ก็เวลา9:44 นาทีครับก็เดี๋ยวก่อนเนอะขอจังฟ้อนจะฟ้อนแห่งชุดหนึ่งก่อนครับขอบคุณพี่น้องคณะจังฟ้อนของวัดของวัดป่าแดงนะครับที่ฟ้อนไปแล้วนะครับตอนนี้คณะศรัทธาจากวัดศรีสุทาวาสนะครับจะมาฟ้อนใบสีครับเป็นวาตะกี้นะครับเราฟ้อนขันดอกก็ว่าฟ้อนใบสีอย่างนั้นนะครับโดยแม่จันสมนะครับเป็นไล่ลำลีลาที่อ่อนช้อยได้สวยงามครับขอเชิญตัวแทนของคณะจังฟ้อนโรงเรียนผู้สูงอายุต้นเป้าครับเชิญมารับรางวัลสินน้ำใจจากคณะกรรมการวัดดอยจอมพอด้วยนะครับตัวแทนของคณะจังฟ้อนตัวแทนของคณะจังฟ้อนโรงเรียนต้นเป้านะครับขอเชิญตัวแทนของคณะจังฟ้อนต้นเป้านะครับรางวัลสินน้ำใจจากคณะกรรมการวัดดอยจอมพอด้วยนะครับคณะจังฟ้อนหน้าเลยครับขอเรียนพ่อขอเรียนเชิญพ่อกำนันวิเชียรปั้นทีมนะครับตัวแทนของคณะกรรมการวัดช่างภาพถ่ายรูปไม่ได้ยากตัวแทนของคณะกรรมการวัดดอยจอมพอนะครับขอบคุณคณะจังฟ้อนของต้นเป้านะครับที่ได้มาฟ้อน
ช่วยงานของวัดพระธาตุม่อนจอมพอในวันนี้นะครับต้องขอนักศิลป์นักบุญทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันร่วมงานของวัดพระธาตุม่อนจอมพอของเฮาในวันนี้นะครับวันนี้เฮาถ่ายทอดสดไปทั่วภาคเหนือตอนบนนี่นะครับถ่ายทอดสดทางวิทยุนะครับวันนี้ตีวัดพระธาตุม่อนจอมพอคนมากมายคึกคักมากเลยนะครับรถนี่หาที่จอดยากแล้วนะครับมาก่อพยายามน้อยหนึ่งหน่อทันทีนำรถเข้ามาในช่วงนี้ฝ่ายนี้อาจจะหาที่จอดรถยากนะครับถ้าว่ามาดอยจอมพอต้องมาเจ้าหน่อวันนี้ถึงจะยากเพียงใดก่อนยังมีที่จอดอยู่นะครับก่อไปทางส่วนลำไยพวกนั้นก็ยังมีอยู่นะครับโอ้ปออุ้ยแม่ป้าจากบ้านไกลจะเอาไปได้เลยให้หอมตามเจตนาเนอะแม่เนอะจะเอาทูบเทียนมาทางนี้ครับบ่ต้องได้ซื้อเนอะบ่ต้องตามปุจจาให้หอมตามเจตนาโอ้ดีใจนะแม่เนอะวันนี้พี่น้องไตเฮามากันจัดหลายเนาะนิมนต์นะครับพระเจ้าประสงค์ทุกรูปทุกองค์ที่มีสมณะเมตตามาโปรดเมตตาจำเริญพระพุทธมนต์ในวันนี้นะครับนิมนต์ขึ้นบนวิหารกุตนกุองค์เนอะน้ำส้มปล่อยใส่บาตรนี่เลยเนาะแม่เนาะบัดต้องนั่งยืนเลยยืนเอาเทเลยต้องได้ซื้อใครต้องการปะหลวงปู่มาบนวิหารนะเนอะตอนนี้นะนิมนต์นะครับพระเจ้าประสงค์หัววัดหัววารามต่างๆศรัทธาท่านทั้งหลายที่มาถึงแล้วก็เจิญเนอะท่านอาจารย์มหาสมชาตินิมนต์ต้องบนวิหารด้วยนะครับจะได้มาช่วยกันจัดพิธีจัดสถานที่นิมนต์นะครับไหว้พระเจ้าแล้วนิมนต์ขึ้นอาจสงฆ์เลยนะครับพระสงฆ์พิธีวันนี้บัดได้นิมนต์ไผ่หลายที่หลายตังเอาเฉพาะวัดวาอารามเฮาที่นี่มันบ่มีแล้วก็เอาทูบเอาเทียนไปก็ได้นะครับยกมือสาดามือไหว้เอานิมนต์ท่านเจ้าคณะตำบลเวียงนะครับท่านพระครูอย่างก็วชิระธรรมโมภาสไม่ได้ก็ลืมพระครูคัมภีระคัมโมภาสเจ้าคณะตำบลเวียงในนามของคณะศรัทธาของวัดพระธาตุม่อนจอมพอก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ได้หลั่งไหลเข้ามาสู่วัดวาอารามของเขาตอนนี้หัววัดก็กำลังมานะครับกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่เมตตาอาจารย์พระสมุอินคำก็เดินทางมาถึงละของใส่ผ้าเหลืองนี่บ่ฮู้จักไปเหี่ยในวันนี้นะครับถ้าใส่สีราดนี่จับอยู่พอเปลี่ยนมาเป็นสีทองแล้วว่าใครจับละเอาปอนนอวัดศรีสุทธาวาสเขาจะเริ่มพิธีทางศาสนากันในช่วงนี้ก็ขอเชิญเนอศรัทธาท่านทั้งหลายพอออกไปออกที่เดินทางมาจากจังหวัดลำปางเชียงรายพะเยาแป้นักเจอเนอขึ้นบนวิหารเนาะจะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนาละพี่น้องที่มาจากเมืองปานมาจากวังเหนือเจอเนอเจอบนวิหารเนอที่มาจากลำปางมาจากวังเหนือพระเจ้าประสงค์ที่มาหัววัดนิมนต์นะครับจะได้พระเดียงสงฆ์ละได้เวลาละวันนี้จะได้นิมนต์ท่านเจ้าคณะตำบลเวียงกับท่านอาจารย์พระสมุอินคำได้นั่งเทียบอาจส่งตำบลช่วยกันสูตรโยโกห้องท่านที่จะ
นิมนต์นะครับที่จะตานหัววัดตั้งบนเพื่อก็ได้ตั้งลุ่มก็ได้มี2 ที่ 3 ที่ด้วยกันกรรมการวัดเฮาป้ออย่างก็ป้อน้อยจวบจัดคนหัวเข่าดีขึ้นตั้งบนวิเจ้าป้อน้อยจวบมากับป้อทอดเตียวเอาขา เอาละอ่อนหัวเข่าแข้งขาดีขึ้นมาเดี๋ยวนิมนต์ท่านพระครูสังฆลักษณ์สุเมธช่วยเก็บอย่างมณิตกรรมนะครับ บางส่วนจะได้เอาตั้งถวายหน้าพระบางส่วนจะได้เก็บเข้าตีเข้าตางเจอเนื้อศรัทธาเขามีที่นั่งที่เจ้าอยู่ตั้งบนเพื่อมีที่นั่งที่เจ้าอยู่แต่ขอสงวนแถวหน้านี่ไว้กำหนึ่งเพื่อจะได้เปิดโอกาสให้ทางเจ้าภาพเจ้าฟ้าได้มานั่งเจ้าภาพเจ้า
ว่าทางในเต้นที่ทางวิหารได้ณโอกาสนี้เลยนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ได้เลยนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนเอาไปได้เลยนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนเอาไปได้เลยบัดต้องได้ซื้อเนาะหยิบเอาไปแล้วก็ให้หอมตามเจตนาก็ได้นะครับเอาดอกไม้มาก็ได้ไหมโอ้ขอบคุณมากเนอะเอาดอกไม้มาขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เก่าเนี่ยมันตื้นไปเนี่ยหลังเนี่ยเอาไฟเนี่ยฟันที่ส้มปล่อยอ่ะแล้วก็ปิ้งเอาไว้นี่เป็นกระจกซ่อหาที่นั่งที่เจ้ากันได้แล้วเนาะจะได้เริ่มประกอบพิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนาละเจ้าหน้าที่เตรียมชนวนก็จัดเตรียมได้เลยเนอะแม่น้ำซุปปล่อยไปใส่พุ่นเลยใส่ในอย่างก็ในหม้อน้ำมนต์เลยเนาะคุณเจ้าที่กำลังเดินทางมาถึงก็นิมนต์นะครับหาที่นั่งที่เจ้าถ้าฟังตั้งเหนือเพชรเต็มก็ไปเอาโต๊ะจีนลงละเปิดศาลากำเนาะเปิดเอาโต๊ะจีนลงตุ๊ดเอาโต๊ะจีนลงละเปิดศาลากำเนาะเปิดเอาโต๊ะจีนลงตุ๊ดเจ้าวัดเขาช่วยพ่อครับเนาะก็ศรัทธาญาติโยมใส่คนน้อยเนาะใส่คนน้อยเนาะถ้าใส่นักเดี๋ยวจะล้นใส่คนน้อยเดี๋ยวก่อนเนอแป่งตางเจ้าภาพเจ้าฟ้าได้เข้าจุดเตียนจุดธูปก่อนเนาะเอาเยาะคนน้อยพอละน้ำส้มปล่อยมันจะล้นบาทละน้ำจะท่วมบ้านท่วมเมืองว่าหลวงปู่บอกศรัทธาท่านทั้งหลายประนมมือขึ้นพร้อมกันเนอตอนนี้อาจารย์โอคุณรัญชมัยนิธิสุวัฒยกุลเจ้าภาพเจ้าฟ้าในวันนี้ได้ให้เกียรติจุดเตียนจุดธูปปูชาพระแก้วเจ้าทั้งสามพระการแล้วต่อจากนั้นขอได้รับเกียรติจากคุณปัทยาคุณชัยรัตน์โกวิทจินดาชัยถ้ามาแล้วขอเชิญจุดเตียนบาทน้ำมนต์ตั้งหน้าพี่น้องแล้วก็คุณนิพาพรจิตสุขแห่มท่านหนึ่งจุดเตียนนวมหามงคลที่บาทน้ำมนต์เลยโยมจุดที่บาทน้ำมนต์เลยคุณนิพาพรจิตสุขมาก็คุณปัทยาคุณชัยรัตน์โกวิทจินดาชัยขอเชิญเนอจุดเตียนนวมหามงคลเอาเล่มในก่อนเล่มในซ้ายก่อนเล่มในซ้ายก่อนเนาะสำหรับท่านที่จะเอาน้ำส้มปล่อยมาใส่ขอเวลากำเดียวเนาะกะเดียวก็ใส่กะเดียวก็ใส่กำเดียวบ่ได้จะจุดเตียนก่อนป้อนานเลิศชัยวุฒิขอเชิญเนอป้อนานเลิศชัยวุฒิป้อนานเลิศชัยวุฒิมาจุดเตียนก่อนเนาะมาแล้วยังป้อนานเลิศแล้วก็คุณพลเสก
คุณพลเสกกาทาเปงขอเจอเนอร์ยืนจุดได้เปาะเป็นอย่างจุดเตียนเล่มหนึ่งเอานี้ยืนแม่จงดีเชื้อกันทามาแล้วยังโยมกนกพิษมาถึงระยังคุณพันนิตาเข้ามาเนอะมาจุดเตียนท่านละเล่มเนาะอันที่จะตานหัววัดกระเดียวก็นอกขอเวลากำเดียวโยมกนกพิษชัยนามาหรือยังป้อบุญธรรมสังคำฟันเจอเนอะป้อบุญธรรมสังคำฟันน้ำส้มปล่อยกระเดียวก็เนาะขอรอกำจุดเตียนฮือแล้วก่อนก็เดี๋ยวจะฮือใส่เต็มที่ก็เดียวก่อนขอแปลงหนตางฮือผู้ที่มาจุดเตียนกำเนาะโยมกนกพิษชัยนามาแล้วยังแม่ย่าปวลีอินสุวรรณมาตั้งหน้าเพ่มาตามเตียนมาตั้งหน้าไปเด้อแม่ย่าปวลีลุกเลยสูงอายุละกลัวคุกเข่ากลัวจะมาแผ่วก็ได้ยอบแยบก่อนละลุกขึ้นเดินเลยเนาะขอแปลงหนตางกำเด้อมาจุดเตียนแต่เจ้าจัดกว้างนะประเดี๋ยวกีดไปเหี่ยวิหารวัดเฮาเจ้าเมื่อมีภัยจัดกว้างตามเลยเนาะแม่ย่าตามเลยเนอะพ่อหมออินทร์เจิญลูกมาตามที่เพะเตียนบาทน้ำมนต์พ่อหมออินทร์แม่อาลีพันธ์มาทางเพะแม่อาลีพันธ์แม่ย่าอาลีพันธ์จุดเตียนนี้แล้วก็พ่อหมออินทร์เกณฑ์ขันตั้งแม่ย่าจุดเล่มนี้เลยเนาะนี่เลยฝ่ายมีเนี่ยฝ่ายพ่อหมอเกณฑ์ฝ่ายเกณฑ์ตุลุงพึ่งบรรยงไปทางขันตั้งละตุลุงจะได้ขึ้นขันตั้งต่อไปแถมเรียบร้อยเนาะเจิญหาที่นั่งที่เจ้ากันได้แล้วเนอะแล้วตะกี้ไผ่จะน้ำส้มปล่อยมาใส่เอามาใส่ได้เลยเนอะน้ำส้มปล่อยตั้งเพศได้2ท่านเนอะนั่งได้อยู่ปหมอขึ้นเลยนั่งนี่เลยขึ้นนั่งนี่เลยได้ท่านหนึ่งพยายามจะนั่งให้เต็มเก้าอี้นั่นดีนะจัดเก้าอี้ละจะให้นั่งให้เต็มตอนนี้ได้สมัยยการอันจักได้ยกกินยอตาลไหวพระสมาทานเบญจศีลสืบไปละขอเจิญพ่อนานบุญธรรมพ่ออาจารย์วัดดอยจอมพอเขาได้ประกอบพิธีในทางพระพุทธศาสนาสืบไปครับก็ขอเชิญทุกท่านได้เปล่งวาจาในการบูชาซึ่งพระรัตนตรัยไปพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะ
สังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิครับต่อไปสมทานเบญจศีลครับวิสุงวิสุงลักขณัฏฐายาติ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังอระหังคัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมขังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสระนะคะมะนังนิธิตัง อามะพันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อะทินนาทานาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาตานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา เอนะโปกสัมปทา สาธุ
โมปัตโตโมโลกาปัจโจโตโออาลาสาลาโมตาโลสัตตะสาโลสุเมสาลาโมตาโลสัตตะสาโลสุเมตาลัสสะสุกาลามาหิสายาคาลักขาทิหินานาปยาโตวานานาโลคะโตวานานาทวะโตวาอาลักขังคันหันโตปานิตานาโตปัฏฐายะตัตถากตัสสะทัสสะปาละทัสสะอุปปาละมิโยทัสสะปัลลมัทธปาละมิโยปัญจมหาปาลิตติโสจะเนยามปัจฉิมภาเวคัปภาวะกันติสติงอภินิกามานามจาริยังโพธิปันลังเกมาละวิจัยยังสัพพัญญุตายานปฏิเวตังนวาโลกุตธรรมเมหิสัพเพปิเมพุทธคุณเนอาวาชิโตเวสาลิยันติสุปกาลันเตเรติยามาลติงปะเลตังกาลนตัวยัตอนันทะเทโลวิญญากาลุญญาจิตตังอุปทาเปตัวโกติสัตตสัตเตสุจักกาวาเลสุเทวตายัสสาญัมปฏิกันนันติยัญจะลิยัมปุเลโลกามนุสตุเปคาสัมโพธันติวิตัมปยังคิปปมันทาเปสิปาลิตันตัมปันนามาเหนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมานะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะคาตัสเสวะเตนิทานาสาปิวิสุทธาสีลาเตติโนนะโมโอมาตายารัตถัสสารัตตานาตายาสะนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตุตายาสะปินะโมกาลปะปะเวนะวิคันสันตุนะโมกาลานุภาเวนะสุวัตเทหุนตุสัพพะทานะโมกาลัสสะเตเสนะมิโหมิเตสวาเสวะนาจะปาลานังปันติตานันจะ
เอตัมมังคะลามุสาวาโสจะปุเพตัมมังคะลามุตตามาตะโปจะปรมาจะลิยันจะ ปริตตปฏิกามันตุปุตานิโสหังนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังอุเตตยัญจักกุมาเอกราชาลิสวรรณโนพระโสตังนามาสามิหาลิสวรรณังปัทวิปปะสังตยัญจักวิหาเลมุเทวะสังเยปมันนาเวตกุสปะธรรมเมเตเมนะมังปะลายันตุนามาโตปุตตานังนะมาโตโพธิญาณโมวิมุตตานังนะโมอิมังโสปะเลตังกัตโตโมโลจะลาติเอสานาอเปตยัญจักขุมาลิตปัทวิ ปะพาโสตังนามาสามิหาลิสวรรณังปัทวิปปะสังตาวิหาเลมุลติเยพมันนาเวตากุสปะธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังนามาโทพุทธานังนามาโทโพธิญาณโมวิมุตตานังนะโมวิมุตตาไม่หังมหาปัจจาลิโตชิกิวัจเจสิโสลัสสากาเลสามิอุตตะกังปัตตายัต
สัจเจนะเมสะโมนัตถิเอสะเมสัจจะปาละเมเตชยาจนากตาปุตตะเจตัวมาลังจตุสัจจังมาตาลาสังเยปิวิงสุนาลาสัปะตันนังกาลาทะโยพุตตาทวิสตินามัตตะเกเตมุนิสาลาสิเทปติติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆโตไมหังอุเลสปะคุณนาคาโลทะเยเมอนุโลโทสาลิปุตโตจัตตะกิเนปิติบากาสามิโมกาลาโนจะวัมมาเกรักกิเนสวะเนไมหังอสุงอนันตาลากัสสะโปจามหานาโมอุปสุงวัมมาโสตะเกเกสเตปิติปะมิสุริโยวะปะพังกาโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตโมนิปุงกาโวกุมาลกัสสะโลไมเหสิจิราวันดาโกโสไมหังวัฏฐานเนนิจังบาทิตาจิกุณาปุณโนอังคุลิมาโลจะอุมบาลีนันทสิวะลีอิเมปัญจมหาเถลานะลาติติลากะมามะเจติมหาเถราจิตวันตาสิโนละสาสัลลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคกุลาลัตตานังปุระโตอาสิตาคินเนเมตาสุตาขังทัสสะกังวัสสะโตอาสิวะเมอังโกเลมาลากังกันตะปาราติตัญจอาตานาติยาสุตาขังอากาเสสัตตานังอาจินันจินันพระละสัญโยเตธรรมะปะปะกาลังกัตเตวะสะโตเมสะกัจเจนะสัมมาปัจจเลวะตาปิตาทิสัจจตาปะหิลัจจตุปัตถวะอาเสสาวินายันตุตาคุณาเตสะสัชินาปัจจละมัจจมิวิหันลันตังมาหิตาเลสัทธาสเปเตมหาปุริสาสัพพายเจวะเมกะโตละโคสุละโคพุทธานุภาเวนะจิตุปัฏฐาวสิตาเลสังโฆสังฆานุภาเวนะสิตันตลายโยจาลามิธรรมาวุปปาลิโตติชยะปันดากาตาธานิทิตาทิอุณัสสวิจโยอนุตตโลสัพพสัตตาหิตัตถายะตังตังกานายเตวะเตปาลิวะโจลาตะตันเตอามานุเสพยักเขนะเขวิเสปุเตอะกาลามาลาเนนะจัสสะปัสสะมะมะลานามุตโตตะเปตวะนะโหตุเตโวสุขิสัทธาสุทธะสีลังสมาทายะธรรมังสุจาเลตังจะเลตัสเสวะเวนะโหตุเตโวสุขิสัตตาเลขิตังนิติตังบูชังทันลานังวัจจานังสันเตสานังตุตัวตัสสายุปวัตเตสักกัตตัวพุทธลัตตานังอุสตังอุตตมังวะลังนุสานังพุทธเตเสนะสุตินานะสันตุปัตตวาสเพทุกาวุปัสสเมนตุเตสักกัตตัวธรรมลัตตานังวะลังลาหุปัสสมานาธรรมเตเสนะสุตินานะสันตุปัตตวาสเพพยาตุเตสะกะตัวสังฆลัตตานังอุสตังอุตตมังวะลังอาหุนายังปะหุนายังตุทินานัสสันตุปัตตวาสเพโลกาวุปัสสเมนตุเตนัตติเมสะละนังอัญญังพุทโธเมเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยะมังคลังนะเมสะละนังอัญญังธัมโมเมสะละนังวะลังจาวัชเชนะโหตุเตชยะมังคลังนัตติเมสะละนังอัญญังสังโฆเมเอเตนะสัจจวัชเชนะเตชยะมังคะลังยันตุเนมิตังอวะมังคะลังจะโยจามานาปุจากุณาสัสสัตก็โหทุสุปินังอาการดังบุตธานุภาเวนะวินาสามิตุยันตุเนมิตังจามานาปุจากุณาสัสสัตโตปะปะกะโหทุสุปินังอาการดังธรรมานุภาเวนะสามิตุยันตุเนมิตังอวะมังคะลังจะโยจามานาปุจากุณาสัสสัตโตปะปะกะโห
กัจจังสังขานุภาเวนาวินาสเมนโตสิลิติติมาติเตโสชยสิทธิที่มหาคุณาปาเลมิตาปุญญาติกาลสัสสะปะราสะนิวรณะสัพพทัสสะปะกวาละหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวัตติสามหาปุเรสาลักขณานุภาเวนะยะสีตยานุภายัญชนานุภาเวนะอัตถุตละสะตมังกลาเวนะสัพพะนาลังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปาลามิตาปะยินทัสสะอุปปานามิตานุภาเวนะทัสสะปาลมัทธปาละนุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมาสังฆานุภาเวนะเตสานุภาเวนะอินทานุภาเวนะพะลายายะธรรมานุภาเวนะจตุลาสิติสาสธรรมขันธานุภาเวนะนวะโลกุตละโลมานุภาเวนะอาคาปันธิยานุภาเวนะสารปิญญาจตุสัจจยานานุภาเวนะทัสสะปะลายนานุภาเวนะสัพพัญญานุภาเวนะเมตตามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปาริตานุภาเวนะรัตนัตสุวัติโหตุตุหังสหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะสยะทิทังโหโลสวาหายตาจนิทุกขพยาปตาจนิพยาโสกปตาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวัตตาจะอามิหิสัมปตังบุญญาสัมปตังสัพเพเทวาสัพพะสัมปติสิทธิยาทะนังทะทันตุสัทธยาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาข้าสันตุเตวตากตาสัพเพพุทธาปัลลปัตตปัจเจกานันจะยังพลังจะเตเสนาลักขังบันทามิสัพพโสนักขตยักขพุทธานังปะปะกาหารปริตัสสานุภาเวนะหันตัวเตสังอุปัตถเวนะคตายากปุตตานังปะปะกาหารตัสสานุภาเวนะหันตัวเตสังอุปัตถเวนะคตายากปุตตานังปะปะกาหารเนี่ยอันตัวเตสังอุปัตถเวสุโขปุตตานังอุปัตโตสุกัสสะธรรมเตสังคัสสะสัมมาคีสัมมาคานันตะโปสุโขคันดิโยเสโทสะเนตัสสามิงจิยาญิโนวิชาจารานะสัมปันโนโสเสโทเทวามนุเสติวัตตปฏิอธิโจลัตติจันติมาสันดันโทคันดิโยตปฏิสายิตปฏิพระมโนอัฏฐสัพพมาพุทโธตปฏิเตสัสสะอะโลกัญญาปะละมาลาภาสันตุติปะละมาตัสสะปะละมังยาตินิปานังปะละมังสุขังสาธุบัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงได้เจริญพระพุทธมนต์สมโพธิพระธาตุสมโพธิเจ้าฟ้าเป็นที่บัวละมวลขอเจิญปนานห้าวได้โยงน้ำเขามินสมปล่อยปนานบุญธรรมจะได้กล่าวกรรมสู่มาควตาลและโอกาสเวนตาลตึงน้ำเขามินสมปล่อยตึงวัตถุตยตาลตึงหมู่ตึงมวลและจะได้กล่าวนำกรรมถวายเจ้าฟ้ากล่าวนำกรรมถวายภัตตาหารแล้วก็จะได้เกณฑ์ตามลำดับสืบไปขอเจิญปนานเลยเนาะนะมามิมาทุปุภาราชาตาเนโอตานาภิกขาหาราตาเนสปาวัตุนานาขีลานาปัจจยตาเนวราทาคินัยเอกายะตัวเรวาจิตัวเรมโนตัวเรสันจิจะปะมาเตนะวาอาสันจิจะปะมาเตนะวากายะกัมเมนะวาวาจิกัมเมนะวามโนกัมเมนะวาอติตาโตสังปัจจุปันนาโตสังสปังโตสังขมันตุโนสุนันตุพลโตเทวานาคาราชาอินโทยามาราชากปาราราชาทรานีส
สิริคูตาพิธานาอาวาสารักขาปิตามาตาปุภการาเทวโมตันตุตัสสมาตุมเหหิอนุโมตมานาโอนโตเทวาสังขายโยฟังราหมูเทพเต้าพรหมพฤกษ์ดาวเขตคงไข่ธรณีไก่อากาศกว้างไพรพันโนมแผ่นดินกลมตัวทุกดาวด่านดงรีอันอยู่ในนาทีน่านน้ำทุกเถื่อนถ้ำสุรสาลีตั้งเส้นยามากบวนมีตังคีรีปะพาเตอาสุเรอยู่ตัวดาวตั้งกลุ่มพันหานเท้าคันทปะยักขายาเกียรอดอเวจีไตลาตั้งเต้าเทราชอาจพระยมมาบาลจตุโลกสี่องค์คานจอมเจื้องเงาเจินตั้งเต้าเทราชองค์อินอมรินทร์อันอยู่จันฟ้าสอกามาอันเจิญมาตัวต่างโคงโสราสาแผ่ถึงพรหมเจียงเจ้าตลาบต่อเต้าเนวสัญญาขอเชิญมาน้อมนุโมทนาตานมาเป็นพยานแห่งการตานฝูงนี้พร้อมนำไปยื่นน้อมยอทาวายแก่พญาอินตาไปเทศนาไขอ่านฮือพระบุญอันนี้ส่วนเสงสารในโรงธรรมศาลาเป็นเก้าตลาดต่อเต้าเข้าสู่เวียงแก้วและเนลปานนันจุงจักมีเตี้ยงแต่ดีลีก่อนที่จะโอกาสเวนทานก่อพ่อแม่พี่น้องที่มีน้ำส้มปล่อยเนาะได้ยกยอขึ้นนะครับกระผมก็จะได้โอกาสน้ำส้มปล่อยก่อนเนาะครับสาธุโอกาสาพันเตคาเตพาปัญจารัตนาพระเจ้าเกี่ยวหาจำพวง มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก้าเป็นประธานอันสถิตสำราญในวัดที่นี้เป็นเก้ามีพระพุทธรูปสถูปเจดีย์ไม่สลีมหาโพลุขะและพรหมพาบาทอันทะปันนาตั้งไว้กับศาสนาในนานาติสะมีพระธาตุพระธรรมพระปิตกะพระสังฆะพระกรรมฐานครูบาอาจารย์สตมหาปัฏฐานอันสถิตสำราญยังในเวียงและนอกเวียงตีโหนใกล้และโหนไก่จูแห่งจูตีทัดนั้นเล่าหมายมีพระมหาจินนาถาเจ้าดอยตุงสุเทพสวนดอกดอยคำดอยถ้ำหาริพุนชัยพระธาเจ้าจอมตองลังกาลำปางเจแห่งตาวาติงสานาคาพระพรหมโลกจุแห่งจุตีพร้อมกับอวพระธาตุดอยจอมพอฐานาตตินีบัดนี้สิสาป่าเวนีสงน้ำพระธาตุวัดพระจอมพอก็มาจู้จอทอถึงตึงแก่พระแก้วเจ้าหาจำพวงบัดนี้มูลสถาผู้คาต่างหลายก็บ่หยุดบ่หย่อนบ่ผ่อนเสียยังศรัทธาบ่ลาละเสียยังจารีตประเวณีตามทำนองกองแห่งพระมุนีได้สิทธิขาดอนุญาตไว้แก่ผู้ฆ่าตั้งหลายยิ่งมีเอกาสันทาพร้อมใจกันตกแต่งน้อมนำมาอย่างบุพาราชาดวงดอกไม้ลำเตียนและน้ำสุกันโทตะกาน้ำอบน้ำหอมต่างหลายมวลฝูงนี้มาทะปันนาถวายปูชาสู่มาการะวะพระเจ้าหาโกถากหล่อนผู้ฆ่าได้ปมาทะโดยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมหล่อนได้ล่วงล้ำโดยอิริยาบถตั้งสี่หูแจ้งทีหากได้กระทำบ่หูแจ้งทีหากได้กระทำดังอันก็ดีบ้านนี้ผู้ฆ่าตั้งหลายจูผู้จุคนก็ขอปูจากาละวะลดปงเสียยังโตสานุโตด
แกขอโพดฮือหายอย่าฮือได้เป็นเนวาราตธรรมกรรมแก่นกาห้ามทับเสียอย่างโหนต่างอันจากเมืองฟ้าและเนละปานเสียแก่ศรัทธาผู้ฆ่าตั้งหลายจูผู้จูคนจูใหญ่น้อยใจยิงนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีอิมินามาทุสิทาบูภาราชากิ่งสุกันโทตะกะสุมาการวะตานังสัปปาริวาระทานังกายกัมมังวาจีกัมมังมโนกัมมังสันจิจะโตสังอสันจิจะโตสังอติตาโตสังปัจจุปันโตสังสปังโตสังขมันตุโนสาธุโอกาสาสิริวิสุธามากุตาปาวโรโสตอุดมบรมติรัตนตรัยผ่านแพ้วพระแก้วเจ้าตั้งสามประการยังครีบานงามเรืองเรือเพื่อฮือศรัทธาผู้ฆ่าตั้งหลายได้ปั๊มเป่งตาณปาลมีศีลปาลมีเป็นยอดขอดไว้กับตนตัวบ่เมามัวโดยกิเลสถือได้ถึงที่วิเศษแล้วคือเวียงแก้วยอดเนรปานได้สุขเจยบานกเกษมสีก็เพื่อธรรมะพระมุนีตนผ่านแพ้วเกิดรัตนแก้วสามดวงศรัทธาตั้งปวงนบน้อมไว้เอาใจใส่อุปธรรมเป็นพระจำมาบอกขาดทุกอาวาสรุ่งเรืองสีเกิดเป็นป่าละมีตั้งสองฝ่ายบ่พิษแผกพ่ายต่างใดปลายนอกปลายในต่างกำโจยเหมือนง่ามกำกล้วยกำงามสาขาคณะศรัทธาก็เปิงอาวาสตั้งสมณชาติก็เปิงศรัทธากำกันไปมาจูโจยจึงสำเร็จโดยประโยชน์หลายถูกต้องหมายพระพุทธเจ้าวันนี้ลาวก็เป็นวันอุโปสถศีลซึ่งตรงกับเดือน6ขึ้น15 ค่ำพร่ำว่าได้เป็นวันมาฆบูชาก็เป็นวันดีเลิศล้ำเหลือแรงเป็นวันส่งน้ำพระธาตุของวัดดอยจอมพอศรัทธาก็ได้จัดแจงแต่งห้างอย่างพิกขาหารต่างๆนำมาเพื่อถวายแก่พระรัตนาแก้วเจ้าตามร้อยแบบเบาประเวณีน่าเป็นกองดีล้ำเลิศป่าฮือเกิดเป็นกองบุญบ่อเศร้าอันอริยสัพพุริสเจ้าได้ปฏิบัติมาในทีคากาละปางก่อนบ่พรสูญหายพร้อมกันนี้ก็จักได้ทำบุญยกจ่อฟ้าหน้าที่วัดดอยจอมพอฐานาตตินีข้าพระเจ้าจะขอกิตนาเจ้าเก้าเจ้าศรัทธาพ่อแม่พี่น้องที่ได้เป็นอาบจอฟ้าในที่คากาลบัดนี้ก็อาทิตนหมายมีนายพลเศษนางยินกันทาเป็นนายอุกฤษนางสุจิตราคัมพีระนายวรายุทธนางสุภาพรโตสิตารัตน์ก็ได้เป็นเจ้าภาพจอฟาดอวดหนึ่งถ้าจากนั้นมาหมายมีปอบุญเลิศแม่บัวพันธ์ชัยวุฒิพร้อมกับครอบครัวเจ้าของโรงสีจิราพรแม่อำเภอแม่สวยถ้าจากนั้นมาก็หมายมีคุณรัญชมัยนิธิสุวรรณทิยกุลคณะสิทธิ์จากกทมพร้อมกันนั่นก็หมายมีคุณปัทยาชัยราชโกวิทจินดาชัยคุณนิพาพรจิตสุขจากกทมถ้าจากนั้นมาหมายมีแม่ครูอารีพันธ์ศรีวิชัยละไมอำเภองาวพร้อมกับครอบครัวจังหวัดลำปางและถ้าจากนั้นมาหมายมีแม่ละมุนสอนง่ายอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ถ้าจากนั้นมาหมายมีคุณกนกพิษชัยนาพร้อมกับครอบครัวและกัลยาณมิตรผู้ร่วมงานบรรหุยงูทุกคน
ถ้าจากนั้นมาหมายมีหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ดอกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางพร้อมกับญาติธรรมวัดพระพุทธบาทอุดมถ้าจากนั้นมาหมายมีแม่จันทิพย์อาจีนะพร้อมครอบครัวก็หากมากับลูกหลานก็หากเป็นเจ้าภาพชุดไทยทาน1 ชุดว่าสันนิแต่ดีลีเพื่อจักอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเรื่องนี้เอาไว้เสวยปลายนา ถ้าจากนั้นมาหมายมีแม่เกี่ยงคำสุภามูลพร้อมโดยลูกหลานทุกผู้ทุกคนรวมทำบุญมีโต๊ะจิน3 โต๊ะถวายพระสงฆ์ตันไปหาเทวบุตรและเทวดาและพ่ออุ้ยน้อยตันและแม่อุ้ยเงินแก้วแป้งจันและพ่อจันพ่อทองสุภามูลและนายคำแสนแก้วแป้งจันและแม่แสงป้าแก้วสันกำแพงและเจ้ากำนายเวรวาสันนี่แต่ดีลีถ้าจากนั้นมาหมายมีคุณนงเยาวละไม้แก้วพร้อมกับครอบครัวและแม่ต่อมคำโพธิหงสาพร้อมกับครอบครัวนางจินตนานามวงพร้อมครอบครัวนางบรรชื่นท้าวอุปรงพร้อมครอบครัวก็หามายังวัตถุไตยตานตลาดบุญวาสันนี่แต่ดีลีเพื่อจักอุทิศส่วนบุญเอาไว้เสวยไปนาทักจากนั้นมาหมายมีแม่สมหนอนาคนางดงครานจักคำนางธนิกาหนอนาคนายสิงโตเฉียบแหลมนางสิวารีคำจุมปูนายเอกวิชิตสมแสงนางนันทพัฒน์โมป้อนายเวียโรดนางนงคานหนอนาคนางนงเยาแปงมูลนางนารีเฉียบแหลมก็หามายังตลาดบุญหรือว่าของกินของทานในที่คากาละวันนี้ก็ขออุทิศส่วนบุญเอาไว้เสวยไปนาถ้าจากนั้นมาหมายมีโดยการนำของนายณรงค์ฤทธิ์เฉียบแหลมมาร่วมทำโรงทานถวายหมายมีแม่ศรีวัญญาวีราชแม่แก้วอินใจแม่ตาคำเฉียบแหลมแม่รอดไตรราชแม่ศรีวันทาอุปโลงเปาะแม่บุญพบปัตูว่าแม่กริยาจันติยะนางเครือวันทงนำทรัพย์แม่บัวไลกันทานสอทอรุ่งทิพย์มาลีแม่กาพราอุปโลงแม่อัมพรโยนิดแม่บันชื่นท้าอุปโรงแม่ลาโยนิดนายมิ่งวงศานายจะนงท้าอุปโรงนางศรีวพรมันถิ่นนางอุไรเป่งสว่างว่าสันนิแต่ดีลีบาดนี้ศรัทธาตั้งหลายพร้ำพร้อมด้วยตกแต่งน้อมนำมาอย่างถูกพระบูผาลาจาตั้งเขาตอกลำเจียนจตุปัจจัยหลายหลากพัฒหารหากนำมาบุญนี้นามีมากกว้างอันเกิดจากการแต่งห้างถวายพัฒหารหรือว่าถวายตานสิ่งของตั้งหลายขอให้ได้เป็นสมปานทรงยู่ให้ได้ไปสู่ที่เกษมสีให้ได้ไว้พระมุนีตนผ่านแพ้พระตนเลิศแล้วแก้วเจ้าตั้ง3 ประการแม่นพละผลบุญตานอันนี้มีมากจะขออุทิศฝากไปหายังสัพพะเทวาน้อยใหญ่อยู่ทุกเกาไม้เครือวันอยู่ดงไรตันและเหี่ยวหาทุกท่าตาดกูหาพร้อมกันนั่นหมายมีร้อยตำรวจโทเกษมนางวิรานางเอี่ยมนายธนุพลนางสุดาอ่อนนาคเอี่ยมเด็กหญิงนัทภาษานาคเอี่ยมเด็กชายชัยพลนาคเอี่ยมก่อนน้อมนำมาถวายซึ่งสิ่งของจตุปัจจัยนำมาถวายในทีคากาละบัดนี้ก็ขอให้ได้เป็นกุศลผลบุญอุทิศ
ขออัญเชิญเทวบุตรเทวดาลูกขเทวดาอากาศเทวดาตั้งยาขาจุดาวจตุโลกทั้งสี่นางนาไทยธรณีสลีคูตาอามาตนจำบุญจำบาปตนจำน้ำหยาดหมายตานจุงมาขีดเอาลายไม้เอาเชื่อแห่งศรัทธาผู้ฆ่าตั้งหลายสนำจำชื่อไว้ต่อหน้ากองตาบ่เตาแต่นั่นนาผู้ฆ่าตั้งหลายขออุทิศบุญนี้ภายเพื่อแผ่ไปหาพ่อแม่หมู่วงยายอันตายไปสู่ปาลาโลกหน้าคือได้จมจื่นกราเสวยผลลูกหลานทุกคนที่ตายจากขอบุญกุศลนี้กุศลนี้หาไปกำหนุนไปถึง7 เจนข้ากูลเป็นเก้าข้ากูลเป็นแดนแสนข้ากูลเป็นขนาดขอลางน้ำหยาดไปหายังสปาสตาตั้งหลายอันมีในปืนฟ้าอยู่เหนือหน้าแผ่นดินตั้งสัตว์สี่ตินสองตินมวลหมู่ตั้งสัตว์อันหาบอดได้อันอยู่ต่ำใต้ปัทภีขอบุญกุศลมีอันนี้ไปรอดจอดถึงเตี้ยงแต่ดีลีนะโมวิสุทังติภาเวกานาทังผู้ทังธรรมังสังฆังกายเยนะวาจามานาสาสปังโตสังฆมันตุโนสาตุโอกาสะมายังพันเตอิมานิทูปาบุภาราชตานังโอตานาภิขาราสาสุปาพยัญชนะตานังสาปาริวารังสังคาสาสกาจังเตมะปุเจมะตุติยัมปิตติยัมปิมายังพันเตอิมานิพุทโธโนธัมโมโนสังโฆโนอัมหากังทิการะตังหิตายะสุขายะยาวานิปานาทิกามาอิตังโนทุปาบุภาราชตานังอาเพชาอาสาธารณสัพพโลกิยะโลกุตลาสัพพสัมปัตตินังอาระหันตามาคาภาละทินังนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังกตังปุญญังสังวาตันตุโนบัดนี้พ่อนานอาจารย์ได้สมุโอกาสเวนตาลจบลงไปละตอนนี้ไปเฮาท่านทั้งหลายตั้งนะโมขึ้นพร้อมกันเนอะแล้วจะได้กล่าวนำกรรมถวายเจ้าฟ้าใบละกาสืบไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยักเคพันเตยักเคพันเตสังโฆสังโฆปฏิชานาตุปฏิชานาตุมะยังพันเตมะยังพันเตเอตังเอตังกันนิกังกันนิกังสัปริวารังสัปริวารังพุทธัสสะพุทธัสสะปูชนัฏฐายาปูชนัฏฐายาสังคัสสะสังคัสสะนิยาเทมานิยาเทมาสาธุพันเตสาธุโนพันเตอะยังอะยังพุทธัสสะพุทธัสสะปูชนัฏฐายาปูชนัฏฐายากันนิกายากันนิกายาทานัสสะทานัสสะอานิสังโสอานิสังโสอัมหากันเจวาอัมหากันเจวามาตาปิตูอาทีนันจาอาทีนันจาปิยะชนานังปิยะชนานังหิคารตังหิคารตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะสังวัตตตุสังวัตตุข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจ
ริญ ขอพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับทราบ จงรับทราบ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย ขอมอบถวาย ช่อฟ้า ช่อฟ้า พร้อมทั้งบริวาร พร้อมทั้งบริวาร แก่พระสงฆ์ แก่พระสงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นพุทธบูชา ขออานิสงส์ ขออานิสง แห่ ส์ งการถวายช่อฟ้านี้ แห่งการถวายช่อฟ้านี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นพุทธบูชา ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไป จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยช เพื่ น์ อความสุข เพื่อความสุ ของ ข ข้าพระเจ้าทั้งหลายโดย ของข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นโดย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเธอญ ตลอดกาลนานเธอ ต่อไปขอเชิญเจ้าภาพจ่อฟ้าทั้ง4 ตัว มีไผ่พ่องเดี๋ยวมาฮับสวยเตียตมาภาพท่านละสวยท่านละสวยเอาไปเกณฑ์พระเจ้าเนาะพอเขาเป็นเจ้าภาพจ่อฟ้า ขอเชิญเด้อลุกมาเลยเนาะเจ้าภาพจ่อฟ้าตีหูตัวว่าเป็นเจ้าภาพ เอาเจิญในายพลเศษนางยินกันทเป็งนะครับครับพ่อบุญเลิศแม่บัวผัน เข้ามาเลยโยม คุณวรัญชัยวรัญชมัยนิธิสุวรรณทิยกุลคณะศิษย์กทม. คณะศิษย์ที่สมทบด้วยกันแม่ย่าอาลีพันธ์เยอะเนอร์แม่ย่าปวลี คุณกนกพิษมาแล้วยังสายบุญจากเมืองฝางห้วยงูในคุณกนกพิษชัยนาปหมออินทร์ได้เนาะเอาเป็นเจ้าภาพสายบุญต่างๆมาเกณฑ์เจ้าฟ้าก่อนซึ่งได้ใจสวยนี่เป็นของแตนเจ้าฟ้าถ้าเขาจะยกมานี่มันใช้เวลาเมินจึงใจสวยนี่มาเกณฑ์พระเจ้าก่อนและหลังจากเกณฑ์สวยแล้วเขาจะได้เข้าเกณฑ์วัตถุทายธรรมในส่วนของพระพุทธพระธรรมพระธาตุแล้วก็พระสงฆ์ตามลำดับไปฟังเลยไหมเตือนเลยเด้อต่อไปไผ่ที่หู้ตัวว่าเป็นเจ้าภาพสำรับไตยตานคนละสำรับ2 สำรับลุกขึ้นมาเกณฑ์เลยเด้อไผ่ที่หู้ตัวว่าเป็นเจ้าภาพสำรับไตยตานพระเจ้าพระสงฆ์หัววัดในวันนี้บางท่านก็บริจาคเป็นเงินสดมาที่หลวงปู่บางท่านก็บริจาคผ่านธนาคารไผ่หู้ตัวว่าเป็นเจ้าภาพที่นั่งในนี่เจอเนอร์ลุกขึ้นมาเลยเนาะมาเกณฑ์พระสงฆ์ทั้งเพะลุกขึ้นมาเลยเนอร์เพราะว่ามันหลายท่านจำชื่อได้พ่องประจำชื่อได้พ่องบางเทือจำได้กับบ้านมาเลยเนอร์มายกลุกมาเกณฑ์เลยเนาะส่วนของพระพุทธนี่ขอได้รับเมตตาธรรมจากหลวงปู่ได้เป็นผู้แทนศรัทธาท่านทั้งหลายได้ประเคนในส่วนของพระพุทธนะครับกันพระเจ้าเจริญเนอร์ศรัทธาท่านทั้งหลายภัยเป็นเจ้าภาพพ่องลุกขึ้นมาเกณฑ์เลยแม่ครูเพนศรีอยู่ไหนลุกขึ้นไปเกณฑ์นะเนาะตังปุ้นเกณฑ์ตังปุ้นแม่มาเฮ้ตังเพ่แหม4 ท่านเกณฑ์ไตรยตานเลยเกณฑ์ไตรยตานเลยเกณฑ์เลยเนอะเกณฑ์เป็นตนแม่ลูกมาช่วยกันเกณฑ์แม่ลูกมาลุกขึ้นมายกขึ้นวางผ้าแม่อันนี้ยกไปปุ้นเลยแม่ยกไปตีเนนมาเลยเกณฑ์เนนนั่นเลยแม่ลูกมาแม่มาหัวเข่าบดีก็ลุกหัวเข่าดีก็ลุกแม่ยกขึ้นวางผ้าเลยเนาะนี่เพ่แม่นี่ตนเพ่มาแม่มาเพ่แม่มาในเพ่
แม่ยกขึ้นวางผ้าตู้เจ้าเลยเนาะเกณฑ์ละเข้านั่งตี้รับรองเนาะก็เดี๋ยวจะได้ขอเมตตาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าวาดวัดเฮานี่ได้กล่าวอนุโมทนาก่อนแล้วก็จะนิมนต์พระสงฆ์ทั้งปวงอนุโมทนากถาตามลำดับสืบไปนะครับตอนนี้11 โมงฝ่ายละนิมนต์หลวงปู่ได้อนุโมทนานะครับขอถวายความเคารพนะครับท่านพระคุณเจ้าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์ ขอเดินพรกับคณะสัตยาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้อาตมาภาพในนามของเจ้าอาวาสผู้ดูแลผอกอยรักษาธนุบำรุงพระพุทธศาสนาในวัดแห่งนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจแสดงความชมชื่นยินดีกับญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมกันรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของทางพระพุทธศาสนาไว้เพื่อสืบลูกสืบหลานต่อไปยาวนานที่สุดเท่าที่เขาจะรักษาไว้ได้พร้อมกันนั้นในวันนี้ที่หมู่เฮาทั้งหลายที่มาที่นี่เป็นตัวแทนของพี่น้องศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนทุกท่านที่ฟังเสียงอยู่ทางบ้านเวลานี้บัดจะได้ยินก้าเฮาที่นี่ที่เดียว8 จังหวัดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านพะเยาแม่ฮ่องสอนได้ยินพร้อมกันเพราะว่ามีการถ่ายทอดออกขึ้นสีข่าวได้รับความเมตตาเอื้อเฟื้อจากพระเดชพระคุณท่านพระครูสมุวิศวัตรเจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินอำเภอเมืองเชียงใหม่อำนวยความสะดวกในการถ่ายทอดทั้งถ่ายทอดเสียงทางวิทยุและถ่ายทอดทางเฟซบุ๊กโดยก็พี่น้องทางออสเตรเลียอเมริกาแล้วก็ทางมาเลเซียสิงคโปร์ได้ยินพร้อมกันถึงหมู่เฮาทั้งหลายวันนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านวันนี้ตะกี้ออกไปยื้อพอพี่น้องญาติโยมที่มาร่วมกันมีโรงทานเต็มเต้นมีโรงทานมีศรัทธาญาติโยมเพื่อนก็เอามากันนักกันหลายและมีศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมกันเต็มวัดเต็มวาก็รู้สึกปราบปลื้มยินดีตีงานเล็กๆน้อยๆไม่ใช่งานใหญ่แต่ก็มีศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมกันนักกันหลายที่หลายจังหวัดเนาะแล้วก็ยังมาบัดเสียงเตื้อเพราะว่าวันนี้มีงานอยู่ใกล้ๆของเขานี่ก็มีที่วัดบ้านโป่งทีวีแล้วก็มีที่วัดห้องกูส่วนหนึ่งยังอยู่ที่วัดห้องกูยังบัดทันได้มาถึงเตื้อก็มีเพราะว่าเพิ่นมาไก่ยังไปน้องญาติโยมทางอำเภอฝางเพิ่นก็ไปที่วัดห้องกูก่อนแล้วเพิ่นก็มาที่นี่แล้วก็ศรัทธาญาติโยมมาจากจังหวัดลำปางมาจากจังหวัดเชียงใหม่มาจากจังหวัดพะเยามาจากอำเภอพานก็ขออนุโมทนาเนอะเอามาจากหางดงมาจากกรุงเทพมาก่อนเปิ้นวันนี้เป็นเจ้าภาพทุกคนหมู่เฮาทั้งหลายเขาถือว่าพุทธศาสนาเป็นของทุกคนเป็นของพุทธบริษัททั้ง4ไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่ง
ไม่ใช่เป็นของวัดใดวัดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อหมู่เฮาทั้งหลายได้ยินข่าวว่าที่ไหนมีความขาดตกบกพร่องอันใดพอที่เขาจะช่วยได้เขาก็ช่วยกัน อย่างที่วัดม่อนจอมพอนี่จ่อฟ้าตัวนี้มันลุดออกจากที่มันติดฐานของมันน่ะติดกับซีเมนต์มันเป็นไม้มันถูกแดดถูกฝนถูกลมถูกอากาศความชื้นทำให้ไม้นะมันพั่วแล้วก็ลุดลงไปตกลงมาเดชะบุญว่ากระเบื้องบาดแตกสักแผ่นไม่ใหญ่หนาไพ่ก็นะตกลงมาแล้วก็ตกฐานเอามาเกิดว่าถ้าเกิดว่าอย่างวันนี้ถ้าเกิดมันหล่นลงมาสุดท้ายเกิดจะต้องเจ็บเนาะเมื่อมันหล่นลงมาแล้วก็มาก็ใจว่าเขาจะต้องไปแปลงแตนมันอะเอาไปแตนที่เก่าถ้าเขาจะเอาไม้มาแปลงมันก็คงจะสัก4-5 ปีจะต้องได้เปลี่ยนธรรมะเพราะว่าไม้ยุคนี้ไม่ใช่เหมือนไม้ที่เขาไปหันโบสถ์วิหารเก่าๆนะโบสถ์วิหารเก่าๆที่เขาหันว่าเป็นไม้แท้ๆมันจะได้บรรลุตัวเดียวอันนั้นมันเป็นไม้ที่มีอายุยืนเป็นไม้ที่มีอายุเกิน100 ปีนะแต่ไม้ที่เขาเอามาเนี่ยบเดียวนี่มันบ่ถึง100 ปีอายุมันน้อยความคงทนมันก็มีน้อยตุลงก็เลย ปรึกษากับคณะกรรมการว่าเอาอย่างอีดีกว่า569ทุกคนทุกท่านถึงแม้ว่าจะมีเปิ้นรับเป็นเจ้าภาพคนตัวมีเจ้าภาพบางคนเปิ้นจะขอเจ้าภาพทั้ง4 ตัวเลยลุงบอกว่าไปได้จะได้เขาปั่นกันกะได้เพราะเขาเป็นพุทธบริษัทเหมือนกันขนาดว่าเหมาบ่ได้ก็ยังมีเจ้าภาพไป4 ตัวทุกคนที่ให้หอมกันมาบางคนก็หอมเป็นหมื่นบางคนก็หอมเป็นพันบางคนหอมเป็น100บางคนหอมเป็น3 บาท10 บาทเขาก็ถือว่าเขาได้เป็นเจ้าภาพตัวกันเหมือนกันหมดเพราะว่าเจ้าฟ้าที่จ้างเปิ้นแปลงนั้นราคาตัวหนึ่งมันก็ตกอยู่40,000ค่าตัวเจ้าฟ้า40,000แต่ว่ามันไม่ใช่ค่า40,000นั่นไม่ทุกเล่มต้องซื้อศาลาที่จะไปแปลงก็ต้องจ้างเปิ้นเครื่องประดับประดาอะไรอย่างต่างๆส่วนประกอบทุกอย่างก็ต้องเพิ่มจาก 40,000 ขึ้นไปเพราะฉะนั้นหมอทั้งหลายที่เขามีเจ้าภาพรักเป็นเจ้าภาพเก้าก็เป็นคนตั้งต้นเขาก็เป็นคนร่วมสมทบทุนร่วมสมทบไปทุกคนทุกท่านมีส่วนร่วมเหมือนกันหมดที่มาที่นี่ก็ดีอยู่ที่บ้านก็ดีที่ได้โอนมาตังธนาคารก็ดีเข้าบัญชีวัดไปก็มีส่วนร่วมเหมือนกันหมด
ก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านทุกลงอยู่วัดที่นี่มาใครหู้ว่ากี่ปี มาอยู่นี่ประเมินมานานสักเท่าใดปีพศ 2510 มาเป็นสามเณรมาอยู่ที่นี่แล้วมาเป็นตุเจ้าที่นี่ 2512 ตั้งแต่หันมาก็อยู่มาจนถึงบัดเดี๋ยวนี้ ได้จะอยู่ไปแหมสักกี่ปีก็บอกฮู้บางคนก็บอกว่าอยู่ไปแหมหลายๆปี เหมือนมานานนะสัก120 ปีก็เพราะเนาะเหมือนกับท้ายๆอย่าโยมต้องอยู่ด้วยกันนะไผ่ห้ามตายไปก่อนวันนี้ทุกคนทุกท่าน กิจกรรมของเขาจะมีขั้นตอนเป็นอย่างไรถ้าอาจารย์ทพโกจุลธานพิทักษ์แจ้งไปแล้วเป็นขั้นเป็นตอนประเดี๋ยวนี้รถเข็นก็มาพร้อมแล้ว พระสงฆ์ก็พร้อมเจริญพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยกำเดียวเขาก็นิมนต์รับปอนเสร็จแล้วนิมนต์ทุกเจ้าไปฉันเพลทุกเจ้าฉันเพลเสร็จก็นิมนต์ทุกเจ้าครูบาอาจารย์ไปแปะทองปิดทองตีจอฟ้าเสร็จแล้วก็เตรียมตัวที่จะยกจอฟ้าเขาออกกันง่ายๆไม่ต้องมีพิธีเยอะเอาเคนยกขึ้นเลยเป็นตัว4 ตัวแล้วจะพยายามให้แล้วก่อนบ่าย 2เพราะว่าจะได้พี่น้องทางกรุงเทพจองตั๋วไปแล้วจะต้องปิดคือตันถ้าเขาจ้ากว่านั้นเดี๋ยวทางกรุงเทพบัตันถ้าเขาไวกว่านั้นพี่น้องบ้านไก่มาบัตันเพราะฉะนั้นปะกันเกินกลางประมาณเที่ยงไปสักหน่อยเนาะก็ขออนุโมทนาเนอะทุกคนทุกท่านทุกสายที่มาร่วมทำบุญในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ดอกไม้ที่เขาหันจัดอยู่นี่พนิตาพรหมินทร์เนอะจัดมานอนแหมจัดถึงซ้ำนะมานอนแหมทุกงานนะมานอนแหมมาจัดที่นี่แล้วก็ขอทุกคนขออนุโมทนาที่ได้มาร่วมกันในวันนี้กุศลใดบุญใดที่ได้ทำมาด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจขอกุศลนั้นบุญนั้นปกปักรักษาให้ท่านทั้งหลายได้มีอายุวันนะสุขภาละเหมือนกันทุกคนทุกท่านอายุวันโนสุขังพลังต่อไปพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้อนุโมทนาสืบไปขอนิมนต์ประธานสงฆ์ได้นำพระเจ้าพระสงฆ์อนุโมทนาสืบไปนะครับกดน้ำคนละอันเลยโอ้ฮะเขาดูคนละอันแล้วคนนั้นเขาดูเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังวติตังตุมหังกิปะเมวะสมิจฉโตสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยถามณิโชติลโสยถาวาสันตุสัพพะโลกเวนะจตุมาเตภวัตวันตะลาโยเอคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปจาจิโนจัตตาโลธรรมาวัฏตันติอายุวันโนสุขังภาลังอายุโตภละโตเตวันนาโตปฏิภาณโตสุขัสสะทาเมตาวินสุขังโสอติกาสติอายุงทันตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาติกายุยัสสวาโหติยัสนายาทุปปัสสติเตภวตุสัพพมังคลัง
ตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภานัสสทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพะมังคะลังลักตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมาเวนัสสทธาสุทธิภวันตุเตภวตุปมังคะลังลาคันตุสัพพะเตสัพพะสังฆานุภาเวนัสสทธาสุทธิภวันตุเต ครับขอได้ร่วมกันแผ่เมตตาต่อครับอิตังตานากัมมังนิปปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังนิปปานาปัจจโยโหตุโนนิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจังยังกินจิกุสัลลังกัตตพังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมสุนันตุพลโตเยเทวาอัสสามิงธาเนอาทิคาตาทิคายุกาสัทธาโหตุสัพพะสัตตานังสุขีปาริหารันตุมาตาปิตาสุขีตาโหตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพยาติกาสุขีตาโหตุทุกขาปามุจสัพเพอาญาติกาสุขีตาโหตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพสุขีตาโหตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขีตาโหตุทุกขาจันตุสัพเพเทวาสุขีตาโหตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพอาจาริอุปัชฌายาสุขีตาทุกขาปาโมจจันตุสัพพะสัมปัตตินังชามิจันตุโวได้วันทาหลวงครับวันทามีพุทธพังเมโทสังฆามาทาเมพันเตวันทามิธรรมังสัพพังเมโทสังทาเมพันเทวันทามิสังขังสัพพังเมโทสังฆามาทาเมพันเทวันทามิขอลูอุปาชายาจาริเยสัพพังเมโทสังฆามาทาเมพันเทวันทามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโทสังฆามาทาเมพันเทวันทามิอาราเมพัทธาคามาทาเมพันเทวันทามิเจติยังสัพพังสัพพทาเนสุปฏิทิตาสาลีละธาตุมหาโพธิงรูปังสากะลังสัทธานาคะโลเกเทวะโลเกชัมปูเปลังกาที่เปสาลีลาธาตุโยเกสาธาตุโยอาราหันตาธาที่ยังคันธากูติงจาตุราเสติสาหัสเสธรรมขันเทสัพเปสังปาทาเจติยังอาหังวันตามิสัพพะโสวันตาน้อยหลวงปู่แห่มข้างหนึ่งเด้อ โอกาสาวันทามิพันเทสัพพังอปาราทังขมาทุโนพันเต
มายากะตังปูนยังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากะตังปูนยังไมหังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อายุวันโนสุขังปลัง สาธุสาธุสาธุ ศรัทธานั่งอยู่กับที่ก่อนเนาะก็เดี๋ยวจะฮือหลวงปู่ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ตั้งในวิหารนี่ก็นานขอช่วยยกบาทน้ำมนต์กรรมส่วนศรัทธาตั้งลุ่มท่านพระมหาสมชาติชาตาปัญโยจะเป็นผู้ที่ได้ไปประพรมให้ท่านทั้งหลายที่อยู่ทั้งลุ่มเนอนิมนต์หลวงปู่ครับจะยันโตโพธิยาโมเลสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวงวิจโยโหงิจายันจุจายะเลอปาลาเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากพระสงฆ์ฉันพระทหารเพลเสร็จแล้วก็จะได้ทำพิธียกช่อฟ้านะครับก็พ่อแม่พี่น้องบุญใดกุศลใดที่ได้ทำก็ขอให้ได้เป็นพระวะปัจจัยปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอยู่ก็ขอให้มีใจไปก็ขอให้มีโชคมีลาภผ่าแพ้ข้าศึกศัตรูครับผมหมู่ปัจจามิตรคิดร้ายต่างหลายก็ขอให้ได้กลับกลายหายเป็นดีก็ขอให้มีความสุขขีดเที่ยงมันอันตรายทุกอย่างนั่นอย่าได้มาเพี้ยวพานในความสุขสำราญของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับช่างเครื่องนะครับช่างเครื่องจังฟ้อนเปิ้นจะฟ้อนหน้าพระธาตุนี้แถมรอบหนึ่งนะครับจังฟ้อนจากโรงเรียนผู้สูงอายุต้นเป้านะครับเปิ้นจะฟ้อนปูจาพระธาตุไวยสาปูจาพระธาตุแถมรอบหนึ่งนะครับเรื่องที่สองก็คือเจ้าของรถมิตซูสีดำทะเบียนเชียงใหม่ขอไข่ต่อเต่า6535ขอความกรุณาไปย้ายรถกำเนิดรถตังในเปิ้นจะออกครับเจ้าของรถ
มิซูสีดำหมายเลขทะเบียน 6535 เชียงใหม่นะครับ ไปย้ายรถจิมเนอร์ตอนนี้ท่านจะทรงน้ำพระธาตุก็เชิญเลยเนอะเชิญเลยนะครับ แล้วก็ท่านใดที่จะปิดทองจ่อฟ้าก็ปิดได้เลยนะครับ ท่านใดที่จะเขียนชื่อเสียงเรียงนามลงบนผ้าห่มพระธาตุก็เจอให้หอมปัจจัยตามเจตนาศรัทธาของท่านเนอะบัดได้บักได้แบนบัดได้กำหนดกฎเกณฑ์ในอย่างสักอย่างรวมจนถึงการที่จะมาจาทูบก็ดีเทียนก็ดีดอกไม้ก็ดีมาที่นี้ได้
เข้านะเนี่ยนะนิ่งๆแบบเน็ตผมไม่ดีเลยเสียงอะไรได้เผาอันไหนเนี่ย ปิดเพลงนี้เพลงนี้พี่มันลงได้ครับเราเอาลงไปได้เนาะ ลงได้ลงได้ เดี๋ยวรองเท้าครับ เปลี่ยนรองเท้าไว้เนอร์ออกหน้าพุ่นอะมีหลายหูอยู่เรียบร้อยเดี๋ยวเป็นรีบกินเลยต้องรีบกินรีบกลับใครมาเข้าผม2 เครื่องเนี่ยหลวงพี่โยเหรอพี่โยเครื่องเน็ตโทรศัพท์ผมเหรอไม่เปิดนั่นไว้ไปน่าจะเปิด Wi-Fi ทิ้งไว้แล้วเข้าของผมอ่ะไม่แน่ที่กินนั้นยำไข่มะส้มตึ้งแดงเทปนะ เ
พระธาตุเก้าจอมตั้งจิตด้วยความนอบน้อมพระธาตุเก้าจอมจอมมิ่งมงคลจะอยู่แห่งไหนหากตั้งใจคิดใฝ่กุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลช่วยดลให้ทุกคนพบความรุ่งเรืองพระธาตุเก้าจอมขอกราบน้อมเล่าให้ท่านฟังจอมศักดิ์จอมทองชื่อดังมีที่ตั้งอยู่อำเภอเมืองจอมศักดิ์เรืองรองจอมทองแห่งความรุ่งเรืองอารามสวยงามสีเหลืองเป็นศักดิ์ศรีเมืองเชียงรายมานานจอมกิตติอยู่ที่เชียงแสนไงเล่าจอมพออยู่เวียงป่าเป้าจอมแหว่นั่นเล่าอยู่อำเภอพานจอมจันแม่จันจอมแห่งความฝันสวรรค์บันดาลตั้งจิตขออธิษฐานให้พบผ่านความสุขทุกคราวมาเที่ยวเชียงรายสุขหัวใจได้พบสิ่งดีจอมเจ้าเมืองเทิงถิ่นนี้แม่สวยมีจอมแจ้งแวววาวได้ไปกราบแล้วจอมหมอแก้วอำเภอแม่ลาวให้มีอายุยืนยาวโชคดีที่เราไหว้ธาตุเก้าจอม จอมกิตติอยู่ที่เชียงแสนไงเล่าจอมพออยู่เวียงป่าเป้าจอมแหว่นั่นเล่าอยู่อำเภอพานจอมจันแม่จันจอมแห่งความฝันสวรรค์บันดาลตั้งจิตขออธิษฐานให้พบผ่านความสุขทุกคราวมาแอวเจียงไฮ้มวนหัวใจได้พบสิ่งดีจอมเจ้าเมืองเทิงถิ่นนี้แม่สวยมีจอมแจ้งแวววาวได้ไปกราบแล้วจอมหมอแก้วอำเภอแม่ลาวมีอายุยืนยาวอิ่มบุญตีเฮาไหว้ธาตุเก้าจอม จอมกิตติอยู่ที่เชียงแสนไงเล่าจอมพออยู่เวียงป่าเป้าจอมแหว่นั่นเล่าอยู่อำเภอพานจอมจันแม่จันจอมแห่งความฝันสวรรค์บันดาลตั้งจิตขออธิษฐานให้พบผ่านความสุขทุกคราวมาแอวเจียงไฮ้มวนหัวใจได้พบสิ่งดีจอม Thank you.
กนกพิชัยนากินข้าวแล้วก็จะได้เริ่มประกอบพิธี เพราะว่าเจ้าภาพเก้าที่เดินทางมาจากกรุงเทพเปิ้นจะต้องรีบเดินทางในเวลาอันจำกัดเพราะว่าซื้อตั๋วเครื่องบินเอาไว้ละหม้อน้ำมนต์แก่นเพก็ได้นะแม่แก่นนั่นก็ได้หน้านะ3 แก่นนี่ตักเอาได้ทั้งนั้นเลยที่จะเอาไปส่งน้ำพระธาตุได้เตรียมไว้พุ่นละเอาขวดเพก็ได้แม่ข้างๆอาตมานี่ก็ได้เอาขวดมาใส่เอาเลยแบ่งกันคนน้อยคนน้อยถ้าว่ามาเจอกันหลายคนก็ใส่ขวดไปคนเดียวบึดกับไปแบ่งกันทั้งลุ่มทั้งล่างทั้งในรถในอย่างปนานมูลเตรียมพร้อมเน้อทั้งลุ่มพุ่นนะเตรียมพร้อมโดยกรรม ให้ยาน้ำส้มปล่อยมาเอาในวิหารนี่เด้อบาททุกแก่นที่มีในวิหารเอาไปได้เลยจะฟังซอก็ไปทางพวกทางธาตุมีซอน้องเจ้าขุนซอให้ฟังฮั่นแต่เดี๋ยวจะดำเนินการตั้งเพศต่อไปแถมเขาจะยกเจ้าฟ้ามันมีตึงมดกัน4 ตัวนะท่านทั้งหลายเขาจะยกตั้งหลังก่อนยกตั้งหลังแล้วก็จะมายกตั้งหน้านี่ตัวบนตัวหน้าสุดนี่เป็นตัวเอกแล้วก็ป้ายที่อยู่ให้ประกันก็บรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก่อนที่เขาจะมีพิธียกจอฟ้าที่เขาได้กำหนดเวลาว่าบ่ายโมงบ่ายโมงตอนนี้ก็ขอเชิญบรรดาศรัทธาญาติโยมเนาะเชิญศรัทธาญาติโยมกินข้าวน้ำจำข้าวตอนเรียบร้อยแล้วเขากลับมาพร้อมกันที่
เต้นประลำผ่ามเปียงเจประลำเนาะเป็นเต้นนี่ตอนนี้ไปนี่เขาจะได้ฮือละอ่อนละอ่อนได้มาสวดมนต์แปะละอ่อนที่จะมาสวดมนต์แปะนี่ก็คือน้องๆกลุ่มยุวพุทธสัมพันธ์กลุ่มยุวพุทธสัมพันธ์วัดร่องกูที่ได้สวดมนต์แปะสวดมนต์แปะบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบทพาหงส์ทำนองสารพัญญะทำนองสารพัญญะบทปนสังขารมนุษย์เราเอ๋ยคมคำสุภาษิตแล้วก็บทแผ่เมตตาที่เฮาได้ยินน้องๆสวดออกสถานีวิทยุทุกวันเสาร์ทุกเสาร์วันนี้น้องๆก็จะได้มานำสวดมนต์แปะเนาะใครได้ไม้เห็มตัวเนาะทดสอบไม้เห็มตัวตอนนี้จะเริ่มแล้วเด้อทดสอบ2-3ประกาศ รถบอใบไม้รอเรือ5336เจียงไฮ้บอใบไม้รอเรือ5336เจียงไฮ้ได้เมตตากรุณาไปขยับรถกันเนอะรถตังในเปิ้นจะออกพอดีรถของเฮาไปเบียดบังตังหลังเปิ้นหน่อยนึงรบกวนได้ไปช่วยย้ายรถกำเนอะ5336บนแต่ก่อนนอนบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบทพาหงส์ทำนองสารพัญญาและบทปรุงสังขารมนุษย์เราเอ๋ยพร้อมคำคมคำสุภาษิตเจริญรับฟังได้ณบัดนี้เจ้าอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกับสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมัง ขอเสียงปรบมือให้นักร้องตัวน้อยๆคนมีมือจิ้มเด้อลืมสุปฏิปันลืมไว้ในต้องอีแม่ปิกไปเอาเปิดเอาขวางเห็นแล้วมดชิดกาสังโฆสังขังนามามิเหมือนแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าไปซับยันนี่กะไปเป็นหมอกะเป็นฝึกอยู่เนาะอีปล่อยแม่ย่ำพอมือกับมีมไปเป็นหมอซักยันนะไปใครลองไปเลยเนอะชมรมผู้พิการอำเภอวังเหนือไปลองได้งามวันก่อนหันซักหนุมานพอไปพอมาก็เหมือนแมวตัวหนึ่งหนุแมวลงสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะตอนนี้ได้เวลาที่ครูบาอาจารย์หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินจะได้มาเจิมเจ้าฟ้าเนาะช่วงนี้นะก็ขอบคุณสำหรับศรัทธาญาติโยมที่ได้ให้กำลังใจน้องเจ้าขุนนั่งอยู่ฮะนะเดี๋ยวเขาจะไปปิดทองใครจะปิดทองเนอะเข้าไปทางไหนได้เอาปิดที่เจ้าขุนนี้สัตว์หน้าผากเลยอีปอไปเอาน้องเจ้าขุนกลับได้แล้วภัยเดี๋ยวน้องเจ้าขุนจะได้เดินไปแอวหาใครจะได้สนับสนุนเจ้าขุนก็มอบกำลังใจให้น้องเจ้าขุนในเนอะเอาประกาศศรัทธาญาติโยมญาติโยมติดมัดละญาติโยมตอนนี้ภัยที่ยังบ่ได้มัดผ้ากำเตืออย่างกำเตือก็ขออนุญาตงดเลยเนอะตุลุงนิมนต์ครับตุลุงแดงองค์ใดพระสัมพุทธสุวิสุทธสันดานตันมูลกิเลสมันบ่มีมนมีมองหนึ่งใน
ลาคีบ่พันหัวสุวะคนทากรรมจรองค์ใดประกอบด้วยพระกรุณาดังสาครปนหมู่ประชากรมาลาโอทักกันดังชี้ทางบรรเทาทุกข์และชี้สูงเกษมสารชี้ทาง เจ้าพักเจ้าป้าเนาะ นาลือพา ส่วนเป็นส่วนเหมือนกันเนี่ย อันพ้นโศกวิโยภัยพร้อมเบญจะพิทาจาสุจาราวิมลใสเห็นเหตุที่ไกลไกลก็เจ็มจบพาจากจริงกำจัดน้ำใจยับสันดานบาปแห่งชายหญิงสารโลกได้พึงพิงมาลาบาทบำเพ็ญบุญข้าขอปานอนน้อมศิลากาวบังคมคุณสังคุณต้องใจไม่พุ่นโดยแต่คนคนเดียวกำสองไม้เพราะว่าถ้าบักกำให้ไม้มันบ่ออกสถานีวิทยุ สถานีวิทยุนี่ใจออกเครื่องเสียงใจเครื่องเสียงอันนี้ไปออกสถานีวิทยุคลื่นสีขาว ซึ่งคนถึง8 จังหวัดภาคเหนือเนี่ยกำลังฟังอยู่เปิดโอกาสถึงเวลาแถม3 นาทีเนอะใครอย่าปิดทองมัดผ้าเวลาแถม3 นาที3 นาทีนี่ท่านทั้งหลายไม่ได้ปูจาเนี่ยขัดใจเล่งมือ ขัดใจเล่งมือ3 นาทีฟังเสียงนกหวีดนะถ้านกหวีดออกแล้วห้ามขึ้นเอานกหวีดมาปปสเอานกหวีดมานิมนต์หลวงปู่ได้เวลาแล้วนะครับเพราะเจ้าภาพจะต้องรีบเดินทางไปกรุงเทพนะครับเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเร่งเวลาไปตามนั้นนะครับตามกำหนดการเนาะที่เราได้ขยับเวลากันมาเนื่องจากว่าถ้าเวลาล่วงเลยจ้าออกไปนะก็เวลากับสถานเจ้าภาพที่เพิ่นจองตั๋วเครื่องบินไว้แล้วจะได้เดินทางไปกรุงเทพมหานครก็จะมีปัญหาเนาะเพราะฉะนั้นเนอะสถาก็ถ้าไผ่ปัตตานผูกก็เป็นยังผูกในใจคือเวลาแหมเรือแหม1 นาที ถ้าเปิ่นเป่านกหวีดก็ต้องขึ้นมาแล้วเนอะเอากำนกหวีดเลยเวลามันจะหมดเวลาแล้วศรัทธาญาติโยมมัดจะได้ก็ได้แม่เดี๋ยวเปิ่นถึงใดนี้อยู่มัดติดกันเข้าไปเปิ่นถึงใดเอาออกอยู่เนาะก่อนที่จะได้ขึ้นแล้วก็จะได้เอาออกมาเฮือศรัทธาที่มากราบไหว้ศาลาหลวงปู่เพิ่นจะได้มอบเฮือเป็นของขวัญไปด้วยเนอะศรัทธาได้กูคนเนอะได้กูคนหมดเวลาเนาะหมู่เฮาฮู้กรรมกันหมู่เฮาฮู้กรรมกันเอาละหลวงปู่มาก็ถือว่าเวลาเฮาจะได้เริ่มหลวงปู่เจิมแล้วติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆข้ามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ1 นาทีอธิธรรมจัตตาลิปุลิสายุคานิอาถาปุลิสาบุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวก
อยู่ประเดี๋ยวนี้เร่งมือหลวงปู่มารอละหมดเวลาในการผูกผ้าแพรในการสะปะสะเปดละเราเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้เปิดโอกาสทุกท่านได้ประกอบพิธีผ้าแพรอย่างเจ้ามดส่วนผ้าที่โฮมพระธาตุเปิดโอกาสท่านทั้งหลายมาเขียนชื่อได้อยู่เด้อเขียนชื่อเสียงเรียงนามได้อยู่เขียนชื่อเสียงเรียงนามได้อยู่เนาะโดยเสด็จพ ขออภัยเอา ตับไตปัญญาของสาย พวงมาลัยบนโบสถ์คือกันเนาะพวงมาลัยในพาน4พวงน่ะที่บนโบสถ์เอาลงมาฮือกันเด้อบ่มีลำพร ยองหน้าตานั้นขอไปยกลงมากำหนดกดใจที่ขึ้นไปได้ เนื้อนาบุญอัมภัยสาแด ส ด ตา โล ร์ทั้งหลายที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองตอนนี้พี่น้องห้วยงูในมารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายปิดท้ายรายการแต่เจ้าไปที่อันหลวงปู่บอกว่าไปตั้งอื่นก่อนแล้วก็มาที่หลวงปู่มาลุ้นห้วยงูในโดนไฟบังคับจึงมาลุ้นเปิดตอนนี้กำลังปกติห้วยงูในนี่มาก่อนเปิดเบอร์1เลยไปรอเตียนแม่ห้องไข่ก็ไปถึงตั้งแต่ตี4ตั้งแต่ตี4มานี่หลวงปู่บัญชาบอกว่าไปห้องปู่ก่อนแล้วก็มาที่หลวงปู่มาลุ้นประกอบพิธียกจ่อฟ้าตอนนี้พี่น้องห้วยงูในก็เลยต้องทำเวลากินข้าวกุ๊กเกิงกุ๊กกางแม่ครัวฟังเก็บจะเลยเดี๋ยวอย่าพี่ก็กินต่ออยู่อาหารอร่อยอาหารลำมาเนี่ยอนุโมทนากับพ่อบุญธรรมแม่รัตนาสั่งคำปั้นเนี่ยกล้วยไข่หมดต้มมาถวายในวันนี้กินอย่างเดียวนักกระเบิดก่อนวันนี้นะอนุโมทนาเด้อชิตาวาห้วยงูในเนาะกำลังเล่งมือละถ้าเป็นเข้าเกียร์ได้ก็เกียร์4เกียร์5วันนี้นะชายสิทธินิจจา เจเนอร์สถานท่านทั้งหลายที่อยู่ตั้งนอกตั้งป่างนอกตอนนี้หลวงปู่กำลังจะประกอบพิธีเจิมแล้วก็ปิดทองนิมนต์ท่านมหาได้ยกถึงมดนะครับยกถึงมดไปทางข้างเลยนิมนต์หลวงปู่นะครับเอาตัวตั้งเหนือมาก่อนนอกเอาตั้งเหนือมาก่อนสถาก่อนเจ้ากันพอดีละที่บ้านลังหุนมังสาหาสาภาหูพาหลวงปู่จะอธิษฐานจิตนะเอาท่านทั้งหลายที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองที่พอถ่ายทอดสดแล้วก็ฟังทางสถานีวิทยุก็อธิษฐานจิตพร้อมกันเด้อหลวงปู่จะได้อธิษฐานจิตปิดทองคำเขียวปิดแผ่นที่1ขึ้นว่าอิปิดแผ่นที่2ขึ้นคำว่าสวาปิดแผ่นที่3ขึ้นคำว่าสุอิสวาสุอันเป็นหัวใจของอิติปิโสพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณเอาตรงนี้เลยเนาะปากจะงอยเลยเนาะปากจะงอยท่านทั้งหลายที่พออยู่ทั้งบ้านทั้งจองก็ยกมือไหว้ด้วยกันเนอะที่ฟังอยู่ทั้งสถานีวิทยุ8จังหวัดภาคเหนือก็ยกมือไหว้ด้วยกันเนอะหลวงปู่ได้อธิษฐานจิตปิดทองคำเขียวตัวที่1ละใครจะบันทึกภาพก็อยู่ทั้งเจดีย์เนอะอยู่ทั้งเจดีย์บันทึกจะได้หันทั้ง3 ถึง 4ตัวนิมนต์ได้ปิดยันนกคุ้มนะครับสันติปัฏฐาปัตนาสันติปัฏฐาวัญจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตะเวทะปฏิกรรมะเป็นยันนกคุ้มที่จะเอาปิดไว้บนยองปีเจ้าฟ้าตามลำดับสืบไปตอนนี้หลวงปู่ได้ปิดเจ้าฟ้าตัวที่1บัวละมวลและจะได้เจิมในโอกาสต่อไปแถมนิมนต์นะครับต่อไปตัวท่วน2หลวงปู่จะได้ปิดทองคำเสียวที่จะงอยปากแลของเจ้าฟ้าตามโอกาสต่อไป
ก็เชิญชวนศรัทธาท่านทั้งหลายเนาะอยู่ทั้งบ้านทั้งจองอยู่ในนี่ก็พนมมือขึ้นด้วยกันเนอะก็นานทั้งหลายอยู่ในมดก็นานบุญธรรมก็นานวินก็นานห้าวมาด้วยกันทั้งบนไว้เด้อเพราะว่าการจัดงานแต่ละครั้งนั้นต้องอาศัยชมรมน้อยหนานที่จะได้มาช่วยเหลือเพื่อพายกันในการจัดงานของหลวงปู่ทุกครั้งก็เชิญมาทั้งบนเนอะก็นานห้าวไปทำงานแล้วล่ะมูนี่งานจรนะงานนักเชิญชวนท่านทั้งหลายเนาะส่วนผ้านี่เขียนได้ตลอดเขียนได้ตลอดใครจะมาเขียนก็เขียนได้แต่เดี๋ยวหมุนลงมาเขียนชื่อเขียนนามสกุลบอกไปเลยว่าพร้อมด้วยครอบครัวมันได้ถึงหมดอ่ะได้ถึงครอบครัวห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินสลึงคานจงสละเสียเถิดจะได้ไปนิพพานข้าพ้นภพสามยามหนุ่มสาวน้อยหน้าตาแช่มช้อยงามแล้วทุกประการแก่เท่านั้นงานแต่ล้วนเครื่องเม้นเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000มันมาทำเค้นใจให้รอดให้เย็นเมื่อครบทั้งตัวคนคิ้วก็ขาวพระเถระอายุตั้ง70 กว่าปีผมบนหัวดำ80มาได้ก็จะแปลงเหรียญวันนั้นแหละเตรียมพร้อมที่จะแปลงขออนุญาตหลวงปู่เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว80วันใดก็จะสร้างเหรียญรุ่นแรกที่แรกว่าจะแปลงปีแล้วปีซื้อเนี่ยหลวงปู่ก็ได้อนุญาตว่ามาถึง80ฟังเรื่องก็เลยจะต้องรอให้ถึง80ก่อนถึงจะได้สร้างเหรียญรุ่นแรกเราท่านเกิดมาแต่จะตายผู้ดีเข็นใจก็ตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้นมีติดตัวไปตายไปเป็นผีลูกเมียผัวรักเขาชักหน้านี้เขาเม้นทราบผีโดยเน่าผู้ปองหมู่ญาติพี่น้องเขาหามเอาไปเขาวางลงไว้เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมาอยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ศรัทธาญาติโยมที่ติดตามอยู่ตั้งบ้านตั้งจองในขณะนี้ตั้งครูบาอาจารย์หลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินซึ่งเป็นสมภารเจ้าวาดวัดม่อนจอมพอประธานสงฆ์ที่ทำเนินการตั้งได้ทำการปิดทองเป็นตัวแทนศรัทธาญาติโยมเจ้าภาพทุกคนโดยแล้วก็เป็นตัวแทนของทางคณะสงฆ์ได้ปิดทองตัวเจ้าฟ้าถึง4 ตัวเนอะพี่น้องที่ฟังอยู่ทางอเมริกาตอนนี้หลวงปู่ได้ทำเพื่อบุญที่ท่านได้กระทำร่วมกับสมณศรัทธามูลศรัทธาวัดม่อนจอมพอวัดอรัญญวิเวกคีรีได้สำเร็จใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้นบรมวลจะสำเร็จเสร็จสิ้นบรมวลก็ต่อเมื่อได้ยกเจ้าฟ้านี้คืนปฏิสถานติดตั้งณจุดที่ใดเป็นสถานที่อันควรอันเหมาะสมเจ้าฟ้าอย่างที่ตุลุงแดงพระครูชลทานได้กล่าวไว้เป็นของสูงเป็นของสำคัญเนอะอาหังวันทามิสัพพะโส สาธุโดยบุญนี้ขอศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพก็ดีที่ร่วมบุญร่วมกุศลมาในคราวครั้งนี้ทุกคนทุกท่านก็ถือได้ว่าเป็นเจ้าภาพเหมือนกันทุกคนทุกท่านได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาด้วยกันหมดทั้งมวลศรัทธาพี่น้องทั้งหลายล่ะทำให้ยากจนเป็นคนเลวไหลทรัพย์สินเสียหายร่างกายเป็นภัยถ้าเลิกไม่ได้ต้องตายแน่เลยถ้าเลิกเสียได้สบายใจศรัทธาญาติโยมอีป่อยอีแม่ทั้งหลายตอนนี้เนาะเข้าใจได้หันเจ้าฟ้าที่หมู่เฮาเจ้าข้าได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับตังเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเก่าและก็ร่วมบุญกับหลวงปู่นะในการเป็นเจ้าภาพในคราวครั้งนี้จะขึ้นประดิษฐานอยู่บนสูงสุดของวิหารนะ
เป็นเจ้าฟ้าเป็นสิ่งที่อยู่สูงสุดนะอันงดงามลักษณะของนาคสะดุ้งสะดุ้งพญามารกัวเนาะกัวยังฤทธิ์บารมีของพระพุทธเจ้าสัมพุทโธสัมพุทโธมังคตุตโมสัมพุทมังคาละมาคัมมะปาปมุญจเลธัมโมมังกาลาสัมพุทโธคัมวิโลอนุงธรรมะมังกาละมาคัมมะสัพพะปัญญาปมุญจเลสังโฆมังกาละสัมพุทโธนายโยอนุตตโลสังฆะมังกาละมาคัมมะสัพพะโลกาปะมุญจเลเจิญคุณลันชมัยนิธิสุวัฒนิยกุลอาจารย์โอแล้วก็คณะศิษย์คุณนิพาพรจิตสุขคุณปัทยาคุณชัยรัตน์โกวิทจินดาชัยมาป่วยเขาตอกดอกไม้เนาะพ่อนานเลิศชัยวุฒิแล้วก็พ่อคนเสกเหมือนหมูหมาคนเสกตัวเนอร์ช่วยกันมิตรเมินไม่มองมาเมื่อมอดมวยหมูหมาไม่มามองอยากมีเงินต้องทำงานจึงผ่านพบอยากเรียนจบต้องขยันมันศึกษาอยากมีรักต้องฝักใฝ่เจิญเลยเด้อเจ้าภาพทุกท่านอยากมีหน้าเสนอหน้าเขาตอกดอกไม้คนน้อยย่ามเดียวคือครบถึง4ตัวอะไรเป็นย่ามเนี่ยอยากมียศต้องการแข่งทุกแห่งหนเจ้าภาพอยากเป็นหนึ่งต้องพึ่งตัวของตนอยากเป็นคนต้องมีธรรมโยมกนกพิษชัยนาอยู่ทางใดควรนึกเสีย เจ้าภาพเจ้าฟ้าหลายๆเจ้าภาพตัวยกันเอราบาทค่ะไปทางใดเราไปกินข้าวต่อถ้าสุมาเลิกกินข้าวต่อไปวายดวงแดงกินแล้วเนาะโยมกนกพิษชัยนาอยู่เพศเขาเรียกว่าไปซ้ำไข่มดส้มก็ต้องรู้ถ้ามันดูอะไรก็ต้องเห็นถ้ามันทำอะไรก็ต้องเป็นถ้าไม่เล่นมันแต่ทำจะจำเริญถ้าขาเรียนอะไรก็ไม่รู้ต่อไปนายช่างสลาช่วยกันยกจ่อฟ้าเข้าไปประจำประจำที่แต่ละที่เนอะเป็นขอทรัพย์ทนก่อนเอาทรัพย์ทนออกก่อนเพราะต่อไปนี่ปนานบุญจะบัญชาการเรื่องยกไม่เขียนข้างฝาไม่ด่าครูสอนไม่นอนตื่นสายไม่นายการเรียนไม่เพียรทำผิดเอาปนานบุญว่าเด้อเพราะปนานบุญเนี่ยคนมัดคนอื่นบ่ได้มัดจะยกแบบแค่เอาอะไรออกก่อนเดี๋ยวจะเอาไปหน้าวิหารเอาต่อไปเขาจะห่มผ้าพระธาตุสมชาติมาตรงนี้เขาจะห่มผ้าพระธาตุละศรัทธาเขาช่วยกันเนอะช่วยกันเดี๋ยวขอมียับมาตัดนี่ก่อนมียับมาตัดนี่ก่อนมียับตะกี้มีไหนไผ่เป็นคนเก็บมียับไว้หามียับตัดนี่กรรมเพราะว่าเขาจะเอาได้ไปห่มพระธาตุส่วนที่เหลือเขาจะเก็บไว้ตัดเลยตัดนะโมตัสสะภะคะวะโตแม่น้ำเย็นตัดผ้าไม่ใช่ตัดอย่างอื่นสัตตาเวหลวงปู่ได้โปรยทานนะเนอะต่อไปหรือสัตว์เป็นจงอยู่เย็นต่อไปเขาจะแห่ผ้าไปห่มพระธาตุละเทวดาพวกผู้ข้าขอวิงวอนลูกขาศรัทธาทั้งหลายเจอเนอร์เขาจะเข้าประตูใดเจ้าหน้าที่พระธาตุใครประตูกำเข้าประตูใดปนานห้าวเข้าทางใดประตูธาตุเข้าทางใดผิดใจไม่หรอกแล้วก็เร็วเฮ้เดี๋ยวง่ายนี่ก่อนง่ายนี่ก่อนคนหนุ่มขอ2 คนช่วยกันยกนี่กำปัจจัยคนหนุ่มพี่ไอ้สนช่วยกันยกมาเลยเอามาหินไปก็ยกเข้าไปก็เดี๋ยวเขาจะเฮผ้านี่ไปเข้าประตูตั้งเหนือแล้วก็จะอ้อมตั้งในเด้อน้อยหรือสัตว์ใหญ่มีภัยหลวงปู่ก็ตั้งในลังไปห้องน้ำไหมครับหรือปีศาจนั่นปล่อยเลยศรัทธาเขาช่วยกันห่มผ้าพระธาตุเด้อ
ผัวมี ช่วยกำกำไป น้ำตาลินบ่มีกิน กำไป ทรมาน หลวงพ่อวัดศรีสุพรรณเลยนะครับ เป็นพวกอด อิ ข้า ติ ว ปิโส ของ ภะ พระ คะ เจ้าว ะ พิม อะ พิ หัง สา สัมมา ร สัมพุทโธวิชชาจารานาสัมปันโน สถานในวัดวา อนุตตโลปุริสธรรมสาราธิสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโต ธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยอิติสุปฏิปันโน เสียใจสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโน ด้วยกันทั้งหมด กาสังโฆญะทิทังจัตตาลิปุริสะโยคานิอัฏฐปุริสะปุคาลาเอสะภะคะวะโต อัพยาปัชชาโห นายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกาละนิโยอนุตตลัง อานิ โลกัสสติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโน โลกาวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสาราธิสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนะยิโกทิตาโพวินโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโน อย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน จัตตาลิปุริสะโยคา สาธุสาธุ กาสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะละหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมสารทิสัทธาเทวะมนุษย์สานังภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปันนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนวะโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญะทิทังจัตตาลิปุริสะโยคานิปุริสะปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยนายโยทักขินายโยอัญชลีการะนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติเอาผ้ามาใส่ตั้งหน้าพี่น้องเอาผ้ามาห่มตั้งหน้าพี่เน้อเดี๋ยวขอกรรมการเจ้าห่มจันใดเจ้าห่มจันใดดำเนินการเน้อหลวงปู่ไปบัญชาการละจะเอาขึ้นทางบนอภัยขึ้นได้คนหนุ่มขอขึ้นกำไอ้เบิ่มขึ้นเฮานี่พอมาได้มาขึ้นมาได้ละเอาคนหนุ่มขึ้นเนาะเอาห่มจันใดหลวงปู่จะได้บัญชาการเอาทับเลยครับหลวงปู่เอาทับผ้าผืนนั่นเลยเนาะเอาทับเลยเน้อเอามาตั้งหน้าเพ่อ้าวทางนี้ดำเนินการไปศรัทธาเขาไปทางพุทธเขาจะยกจ่อฟ้าละไปทางไหนทางใต้ทางเหนือนี่เขาซ้ำจะคนบ้านนี้หมูใต้หุ่นเหนือ มาทางใต้วิหารไหมเน้อ ตอนนี้ก็ตั้งปุ้นเรียบร้อยเนาะตั้งปุ้นเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวตั้งเพ่เขาก็จะได้เริ่มทำพิธีเนาะครับนิมนต์พระสงฆ์นะครับตอนนี้ก็ตั้งเจ้าคณะตำบลเวียงสัมพันธ์วัดหลวงปู่ก็ได้สวดมนต์ถวายเด้อสวดมนต์สวายที่โอ้ดีอกดีใจก็หลวงปู่วันนี้เป็นยกจอฟ้าเนาะได้เอาน้อง
ซึ่งน้องๆตีสวดตะกี้นี่ก็คือน้องๆกลุ่มยั่วพุทธสัมพันธ์วัดลงกูตีได้มาสวดมนต์ออกสถานีวิทยุ นิมนต์ครูบาอาจารย์เนอะ ทุกวันเสาร์เนอะแต่ว่าตั้งแต่นี้ไปคงจะไม่ได้ยินแล้วเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเด้อเพราะว่าน้องนี่ก็จะได้แยกย้ายกันไปเรียนก็จะจบป.6 ละเนาะอันนี้ก็ขอฝากไว้กับตีผู้ที่ติดตามเนาะว่าจะได้ว่าดักปิ้งนี่นะก็น้องๆจะได้ย่างเด้อตอนนี้ก็ขอนิมนต์ครับนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าที่ได้นิมนต์มาเป็นพระสงฆ์ชยันโตเนาะยกจอบฟ้าได้ครับขอนิมนต์พระเจ้าเนาะเจ้าคณะตำบลเวียงนะครับนิมนต์ครับวัดศรีสุพรรณยังอยู่ก่อศรีสุพรรณอยู่นี่แหละครับวัดอย่างก็แฮมแต่เจ้าตีนำตัวสวดแต่เจ้าศรีสุทธาวาสครับศรีสุทธาวาสศรีสุทธาวาสจำชื่อซีเหมือนกันเนาะฮู้กับหรือยังครับอยู่ในนิมนต์นะครับพระเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่ในบริเวณงานนะครับต่างวัดต่างวานิมนต์เป็นสงฆ์ชยันโตคือกำนะครับเก้าโตนนิมนต์นะครับที่อยู่ตั้งนอกตั้งป้างบุญทีมงานวัดฝ่ายหินตัวเด้อทีมงานวัดฝ่ายหินตัวตุปีเลินตุปีตะวันตุปีทำ2-3ตัวนะนิมนต์นะครับนิมนต์นะครับตุปีนุ่มตุปีนุ่มนิมนต์นะครับเป็นสงฆ์ชยันโตเฮาจะยกตัวแรกตังวันตกลุ่มยกตัวท่อน2ตังวันตกบนและยกตัวท่อน3ตังวันออกบนและตัวสุดท้ายตังวันออกลุ่มจะเป็นตัวสุดท้ายของการยกจ่อฟ้าในวันนี้นิมนต์นะครับพระเจ้าประสงค์ที่อยู่ทั้งพุ่นนิมนต์ทั้งหน้าวิหารหมดเลยนะครับเอาไว้คุมเครื่องเหตุต้นว่ะมาตุปีนุ่มตุปีเลินตุปีโยจะได้คุมกล้องตั้นตะวันจะได้คุมเครื่องนิมนต์นะครับนิมนต์นะครับพระคุณเจ้าที่กำลังเดินทางมาถึงก็ดีนิมนต์ตั้งเพศเลยนะครับหน้าวิหารจะได้ประกอบพิธียกชัดเจ้าภาพชัดมาแล้วยังเจ้าภาพชัดมาตั้งเพศเนอร์ตีนั่งมีตั้งหลังนี่หลายตีนั่งอยู่ยังนั่งได้แถมหลายตีนั่งอยู่เจ้าภาพจ่อฟ้าไม่แน่ก็ชัดอย่างเดียวจ่อฟ้านิมนต์ตุปีนุ่มนะครับนิมนต์ตุปีนุ่มมนต์อาจารย์คำนะครับนิมนต์นะครับจะได้ประกอบพิธียกจ่อฟ้าต่อไปเจ้าหน้าที่ประจำเด้งประจำลักกังประจำกองและไผ่ตีกองปูจาจ้างไปประจำเลยเนอะตีกองปูจามัดเลยเนอะมัดเลยศาลามัดจ่อฟ้ามัดจ่อฟ้าตัวแรกเลยหลวงปู่ได้ที่ฐานจิตเจิมอย่างเสร็จสัดเรียบร้อยละและส่วนฝ้ายที่ท่านทั้งหลายกำอยู่นั่นก็ถือได้ว่าเป็นฝ้ายมงคลศาลาได้โยงมาถึงเพละโยงมาถึงจ่อฟ้าเสร็จสัดเรียบร้อยละคนขับเคนย่อนเคนลงมาตั้งเพเอามาตั้งหน้าวิหารเพบัดจะฟังพ่อครูนี่ใจนะถ้าฟังพ่อครูนี่เลยแล้วล่ะย่อนเคนลงมาเอามาตั้งหน้าวิหารเพเขาจะยกเป็นทีละตัวขึ้นไปซึ่งหลวงปู่ได้อธิษฐานจิตละเรียบร้อยกล้องพวงมาลัยเจ้าภาพก็อย่างเรียบร้อยหมดละจองนี้ยกไปเก็บได้เลยบ่ฮ้อนละเย็นละหลวงปู่ว่าเย็นละว่ะใกล้จะแล้วละเย็นละมีปัญหาคนขับเคนได้ยื่นคอเคนมาเป็นที่บัวละมวนเรียบร้อยละก็เดี๋ยวจะได้ประกอบพิธี
หลวงปู่จะได้พรมน้ำมนต์เพราะว่าได้เตรียมการเรียบร้อยละในเรื่องการอื่นๆตอนนี้เคนก็จะได้ลดบูมลงลดบูมบัตรลำไยนะบัตรต้องห่วงมันเนอะช่างเคนบัตรต้องห่วงมันใหญ่สักกี่แสนล่ะ ลำไยน้อยใช่ลำไยใหญ่หลวงปู่ว่าโตเข้ามาเลยโตเข้ามาเปิ้นเอาโฮมมันหลายเบาหน่อยปีแล้วได้250,000ปีนี้ใหม่เอา300,000นักเคนมาป้าอย่างก็ยุ่งกันเด้อมาได้สักแสนละตอนใดจังมันเหลือกระใบจังมันเพราะว่าเขาจะทำบุญสุนทานในวันนี้ยกของสูงที่สุดละยกจ่อฟ้าขึ้นประดับบนวิหารย่อนสลิงลงมาเลยโหดบูมตัวปลายลงน้อยก็ได้ปล่อยลงมาท่านทั้งหลายที่จ้างแห่กองปูจาก็แห่ไปให้ไปกองอุ้ยไผ่ประจำอยู่อันตีได้เลยเนอะตีตั้งแต่บัดเดียวนี้ไปจนจะแล้วกองเอวใครตีขนาดมันบาติดจ่าไอ้วะลงตลอดเลยหมอนึงกวักกระป่ายมือให้ลงเนี่ยคนขับเคนมันพอกับหัวไม่มืออย่างเดียวลงเลยย่อนลงมาลงเลยนั่งหน้าเต็มเนี่ยลงอีกลดอีกลงนั่งหน้าเต็มโอเคเฮ้ยล่ะมันเต็มเนี่ยศรัทธาท่านทั้งหลายที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองที่ฟังเสียงก็อนุโมทนาสาธุด้วยกันเนาะตอนนี้กำลังจะได้ดำเนินการมัดยังเจ้าฟ้าเป็นตัวทัดไปเดี๋ยวเอาตัวนี้คือมันได้กันก่อนมัดเขาจะมัดนี่กำก่อนเพื่อความแน่นอนเพราะถึงมดนะมันเป็นสแตนเลสมันจะเบาๆเหมือนกันตัวหนึ่งกี่กิโลปะนั้น100 กว่าวันนั้นแบบจังพอนี่ศรัทธาท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ทั้งบ้านทั้งจองก็อนุโมทนาสาธุด้วยกันเนาะตอนนี้จะช่วยกันเก็บภาพเก็บเสียงช่วยกันบันทึกเสียงช่วยกันเก็บภาพซึ่งเขาได้ถ่ายทอดสดตั้งสถานีวิทยุของคลื่นสีขาวส่วนหนึ่งก็ได้ถ่ายทอดตั้งภาพเฟซบุ๊กของวัดฝ่ายหินได้ดำเนินการถ่ายทอดตั้งแต่ตะวาละมาจนถึงวันนี้ถ่ายทอดตะวามาจนถึงวันนี้ตอนนี้เพื่อความมั่นคงของแต่ละตัวเขาก็จะได้ดำเนินการทำให้มันแน่อกแน่ใจในการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องก็ศรัทธาท่านทั้งหลายก่อนยกมือประนมขึ้นไหวเนออยู่ยังบ้านยังจองใครที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่เปิดฟังตลอดตั้งแต่เมื่อตี 3มาแล้วเพราะว่าสถานีวิทยุคลื่นสีขาวนี่เปิดบริการตั้งแต่ตี 3มาละก็เปิดโอกาสให้ท่านทั้งหลายได้ยกมือสากามือไหวต่อไปนี้เราจะได้เอาลวดต่างๆมัดให้มันแน่นหนาฝาข้างเพราะว่าศาลาช่วยกันเต็มที่ถึงศาลาบ้านเฮาถึงศาลาที่มาโดยเจ้าฟ้าแล้วก็ศาลาต่างๆที่ขับรถเข็นกาอย่างกาก็ได้มาช่วยงานยะใดคือมันมั่นคือเต็มที่เนี่ยพอจะยก
เด้งนี่เกียมไว้บนแล้วเนาะเอาสลาตั้งบนขึ้นเลยเด้อปัจจัยว่ายังบอกคือเขาอ่ะพร้อมหมดแล้วเนาะถึงสี่จุดละพร้อม4 จุดเอาน้ำขึ้นมาตัวกับสลาตั้งบนน่ะแล้วย่อแห้งบนนั่นเขาหมูกลับตัวเด้อหมูตั้งบนนี่พอตั้งบนตัวเนาะเขาจะยกขึ้นไปเป็นตัวหมูตั้งบนนี่ประจำแต่ละตัวคือมีหน้าที่ของไผ่ของมันเนอะหน้าที่ไผ่มันที่จะได้ช่วยกันตั้งบนเพราะว่าปนานมูลกับกรรมการวัดได้ดำเนินการกันละช่วยกันยกจะเอาตั้งใดใส่ตั้งใดเอาผ้าห้องก่อนจะเอาตั้งใดขึ้นปนานเอากล้องหือได้เดี๋ยวเด้อมันเข้าไปได้เตื้อก็เดี๋ยวเนาะใจเย็นยกจ่อฟ้าหือตั้งลองใหม่ลองใส่ใหม่ใส่แบบตะกี้นะแต่ว่ามันลายใหม่อีกแบบมันมีลายของมันตู่เอาตั้งลุ่มขึ้นกล้องดึงขึ้นได้ตีแล้วเอามัดฝั่งพลอยเนอร์มัดก่อนห้าวบ่ได้ช่วยกันคนเล็กคนน้อยเอาบุญด้วยกันเนอร์พี่น้องที่อยู่ทางบ้านฟังเสียงนี้พอรายการนี้ก็เอาบุญด้วยกันดึงขึ้นได้ตีแล้วเอามัดหมอกเปล่าเนี่ยเนาะตั้งบนมีมีดยับเนาะตัดอย่างเดียวเนอะบนนะตัดที่จ่อฟ้าเนี่ยเล็กกีบจ่อฟ้านี่ตัดตั้งบนอย่างเดียวตั้งลุ่มนี่จะมัดแบบบ่พอหน้าไผ่สักคนนะมัดเอาขอดกำแน่นแท้กะพอหนามูลทำให้ยั่นเขี้ยวตัวมัดตัวกลัวมันแน่ลองปล่อยมือพอก่อนลองปล่อยมือพอก่อนจังกะลาได้ละตั้งลุ่มนี่จะมัดแบบตุเจ้านิมนต์นะครับพระสงฆ์องค์เจ้าที่อยู่ทางพุทธนิมนต์ชยันโตเลยนะครับกล้องอุ้ยขึ้นเลยเนอะกล้องอุ้ยขึ้นเลยโพธิยามุเลสักยานังนาทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหวิจยาตุจยามังคะลังอภราชิตาภาลักเกติเสปทเวโมคะเลอภิสิเตสาภพุทธานังก่อนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวิทย์ศรีราชสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้าได้มีสมณเมตตามาร่วมพิธีดังกล่าวโตจัสสิทังธรรมจาริติสุภาทากินังกายะ ท่านมหาสมชาติอยู่ทางใดนิมนต์ทางนี้ครับช่วยพ่อนิกรรมปทากินังปทากินังมโนกรรมังวเนติเตปทาพ่นนึ่งเอาขึ้นไปละเอาไปทางปุ้นก่อนขวาสุดทางหลังวิหารลุ่มสุดลุ่มศาลาอยู่ทางปุ้นละช่วยพอช่วยก้อยกันตัวกรรมนอกเอวังตวังวิชัยโยโหหิชยาสุชยมังกะเลอปราชิตาปัลลังเกสิเสปทวิโมคะเลอภิเสกสาภพุทธานังอาคาปะโตภะโมทัตติสุนังกัตตังสุมังคลังสุภภาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโทจักสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังม
ปทากินังมโนกรรมังปานิยติเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตาเทปทากิเนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังทวังวิชัยโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาภะพุทธานังอาคาปัตโตภะโมทัตติสุนาคาตังสุมังพะตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโตจัสสุเยทังพรหมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินังปทานานิกัตวานรพันตาเทปทากิเนยันโตโพธิยาภูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเลปราสิตเสร็จแล้วพังกับกันเนอศรัทธาก็เดียวได้ผ้าเจ็ดสีกันทุกคนเนอะรอฮับจากหลวงปู่ฮับฟรีแต่ฮับแล้วจ่ายจิบตอนนี้ได้ยกจ่อฟ้าตัวที่หนึ่งขึ้นสู่สถานที่ประดิษฐ์ติดตั้งได้ด้านทิศตะวันตกเรียบร้อยแล้วต่อไปจะได้ยกตัวที่สองเนอะศรัทธาญาติโยมศรัทธาก็สวดโดยเนอะชยันโตไฟสวดได้สวดโดยจิมไฟสวดชยันโตได้สวดไปโดยเลยน้ำเป้าไก่นาทุเจ้าเห็นว่าพอแห้งเลยไฟสวดได้สวดโดยแม่สวดโดยเลยชยันโตสวดได้สวดเลยเนอะขึ้นไปหนึ่งพี่น้องเมืองฝั่งสวดโดยจิมศรัทธาญาติโยมสวดได้สวดโดยก็เดียวตีเปิดเอาตีเฮามัดตะเกียได้ผ้าเช็ดสีได้กันต้นถูกคนถ้าไฟประกับก่อนนะเข้าแถวเอาเลยแหลกใบย่อยใบหาใบละปันของมันอยู่บนโลดศักดิ์สิทธิ์หรอสัตว์เด้อน้ำเป้าไก่หน้าตัวเจ้าเนี่ยเขาก็ใจดำได้ฮะเอาไปปั่นทั้งพุ่นยิ้มได้ไหมตัวเจ้าพุ่นน่ะสุตัวจัสสุยิทังพรหมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตวานละพันตาเทปทาขิเนชยันโตโพธิยาภูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวะวิชัยโยโหหิจยันสุจยมังคะเลอปราชิตปาลังเกติเสปทวิโมคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะตัวที่สองกำลังจะขึ้นแล้วเนอะสัทธาสาธุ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 เนอะสัทธาของสูงของที่จะประดับประดาไว้บนยอดสูงสุดของวิหารเจ้าฟ้าตัวที่สองด้านทิศตะวันตกปทากินังปทากินังมโนกรรมังขึ้นไปแล้วเนอะสัทธาสาธุสาธุสาธุเนอะ
บุญใหญ่กุศลใหญ่จำให้ติดตาติดใจไว้ วันนี้เราได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับหลวงปู่กับเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพของเจ้าฟ้าเจ้าฟ้าเป็นของสูงเป็นของสะอาดบริสุทธิ์ได้คืนประดิษฐานติดตั้งไว้ศรัทธาญาติโยมตั้งอกตั้งใจมาพอมาหู้มาหันด้วยตัวเองบางท่องได้เดินทางมาจากอำเภอฝางอำเภอแม่อายชัยประการบางท่องก็มาจากอำเภองาวบางท่องก็มาจากตังเจียงทุกอำเภอตังลำปางก็มาหลายอำเภอเหมือนกันศรัทธาญาติโยมพลังบุญจากหลายที่หลายแห่งได้มาร่วมช่วยกันมาเป็นเจ้าภาพด้วยกันในวันนี้ตัวที่สองจะได้ขึ้นประดิษฐานติดตั้งแล้วตอนนี้ทางช่างผู้ทำการติดตั้งก็จะได้เอาลงไว้ก่อนจากนั้นก็จะได้พรดเอาได้7 สีผ้า7 สีต่างๆออกมาเพื่อจะเตรียมไว้ให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้เป็นของที่ระลึกของอันเป็นมังกรมงคลต่อไปเนอโหยจายานตุจายามังคะเลอปราชิตาปัลลังเกสีเสปัทวิโมคะเลอภิเสเกสาภะพุทธานางอาคาปัตโตปโมทัติสุนาคาตังสุมังคะลังสุปภาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจัสุทิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปเนติเตปทาคินาปทาคินานิกัตวานราวันดาเทปนากิเนอาจยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโมคะเลอภิเสเกสาวพุทธานังอาคาปัตโตปโมทัติสุนังกัตตังสุมังคะลังสุภาพาตังสุติตังสุภามโมโตจัสุยิตังธรรมจัติสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตตอนนี้เราตัวที่สองเจ้าฟ้าตัวที่สองได้ขึ้นไปบนวิหารหลังคาวิหารเรียบร้อยแล้วตั้งช่างผู้ดูแลกำลังรถและก็จะทำการติดตั้งต่อไปก็จะเป็นตัวที่สามเนื้อสัทธาญาติโยมยานตุจยามังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอธิเสเกสาภะพุทธานังอาคาปัตโตปโมทัติสุนังกัตตังสุมังคะลังสุภาพาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโตจัสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวานะลาวันดาเทปทากิเนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันติว
วัตโนเอวังตวังวิจโยโหจยาสุจยามังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิโมกคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนังกตังสุมังคลังสุภาพาตังสุหัวทิตังสุขโนสุโมโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปเดียทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานาตาพันตาเทปทากิเนยกก่อนเด้อพักยกก่อนเนอะตูลุงคอแห้ง นับได้แต่กระเดียวรอบต่อไปนับเนอะอันนี้ไผ่จำได้พ่องตุเจ้าสวดชยันโตได้กี่รอบหลวงปู่จะมีรางวัลอ้าวหลวงสวดได้กี่รอบเอายกที่สองจะนับเนอะนับได้ต่อใดถ้าเปิดจบปุ๊บยกมือขึ้นเลยได้รางวัลเนาะได้รางวัลแล้วก็เดี๋ยวถ้าเสร็จพิธีแล้วเปิ่นถวายตาลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฮือศรัทธามาฮับเอาได้มงคลผ้า74ที่อยู่ตังบนน่ะเข้าแถวกันเอาน่ะคนที่เข้าแถวได้เปิ่นได้ก็นั่งอยู่กับตีจะเอาไปฮื้อถึงตีเนาะเข้าแถวก็ออกไปเลยกับบ้านไผ่บ้านมัน เดี๋ยวจะแจกกันไปถ้าเอาปุ๋ยลงมาพ่องก็ได้พ่องกำได้พ่องได้4-5 อันพ่องกำได้ใช่อันนี้เป็นประวัติศาสตร์อันนี้หลวงปู่ตั้งใจว่าจะทำให้มันกุมเหมือนมันจำได้ยกแหมะรุ่นเฮานี่นะเนาะรุ่นเฮาได้ยกแหมะหลวงปู่ต้องการให้มันอยู่เหมือนเลยใจวัตถุดิบหรือว่าวัสดุที่เอามาทำนี่พิเศษหน่อยราคาก็เลยสูงแต่ว่าบ่สูงเกินความศรัทธาของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันเนาะก็เดี๋ยวตั้งใจไว้เนอะโยมได้เฮาอิติปิโสพร้อมกันเนาะเอามงคลเนาะเอาบุญเนาะอิติปิโสพร้อมกันนับ1นับ2นับ3เอาปอบบุญธรรมขึ้นอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรม ใครสวดดังๆจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเอาดังๆเข้าไปเหมือนได้สวดเรื่องพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตพันลังเกทิเสปัทวิโมคะเลอภิเสเกส
สัพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมาคลังสุปภาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตเทปทาคิเนจยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมะเก่าลุ่นสตังตีนีฝนตกตาฟาลังมันหล่นเปียกันนะเสปัตวิโมคาเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุภภาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตเทปทาคิเนศรัทธาญาติโยมตอนนี้ทั้ง4ตัวจ่อฟ้าติงดงามอารามสีต้องได้ขึ้นสู่บนหลังคาวิหารหลวงของวัดม่อนจอมพอเรียบร้อยแล้วแต่ว่าการติดตั้งยังบัดแล้วเสร็จเตื้อตัวที่1ทางทิศตะวันตกเรียบร้อยใกล้จะเสร็จแล้วตัวที่2เนาะก็เช่นเดียวกันขึ้นติดตั้งก็ใกล้เรียบร้อยเสร็จแล้วเหมือนกันตัวที่3กำลังจะยกขึ้นช่วยยกเจม1 2 3 1 2 3สาธุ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 เอาละติดตั้งตัวที่3แล้วต่อไปตัวที่4ศรัทธาญาติโยมตัวที่4เปิ่นกำลังจะเอาผ้าได้ผ้า7 สีออกจากลงเนอะศรัทธาญาติโยมตอนนี้ระหว่างนี้ศรัทธาญาติโยมเฮาสวดอิติปิโสกันอีกรอบหนึ่งเนอะเพื่อเป็นมังคละมงคลวันนี้เป็นวันมาฆบูชาเป็นวันมงคลอิติปิโสอีกรอบหนึ่งอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภคะวาตินิมนต์ตุลุงเวลาต่อจากนี้ไปศาลาตั้งบนก็จะทำตั้งบนก็จะตานนี่ก่อนนะครับนิมนต์หลวงปู่เกณฑ์หลวงปู่เกณฑ์ก่อนนะครับนิมนต์ขยับขึ้นบนหรอนิมนต์ตั้งแถวหน้าเลยครับจะได้นิมนต์หลวงปู่เกณฑ์นำแล้วเลยครับศรัทธาเอาที่กำฝ้ายก่อนหน้าตักไก่หน้าตักมันเนอะเอาไปมัดมือฮื้อลูกฮื้อหลานตานเต้าปันใหญ่ปันสูงต่อไปแถมซื้อหน้าไผ่ซื้อหน้ามันเนอะตุ๊ปี้
ตุ๊ปี้อ๋อยนิมนต์ตุ๊ปี้นั่นมาตุ๊ปี้อย่างน่ะนิมนต์เรียบร้อย นิมนต์รับประเคนนี่หลวงปู่จะประเคน เดี๋ยวหลวงปู่จะไปภารกิจส่งคุณโยมเจ้าภาพนะกลับกรุงเทพจำกัดโดยเวลาศรัทธาเพื่อนจะขึ้นเครื่องเนาะรถต้องไปถึงสนามบินก่อนนิมนต์ตู้ลุงแดงเอาจะใดต่อเร็ว จะนิมนต์หลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอได้อนุโมทนากถาสืบไปนะครับศรัทธาเฮาเกียมฮับปอนเนอร์พระสงฆ์จะฮื้อปอนต่อไปละอันนี้ตุปีอ่อยเอาไปดำเนินการนะครับพร้อมกับสุปอยตุปีอ่อยเอาไปเลยวาเรวาหาปูราปะเรปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติลาโสยะถาสัพเพติโยวิวาจันโตสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติกายุโกภวสภิวาตนาเสเรสเนจังโหทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏอันติอายุวันโนสุขังภาลังสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมาขันธานุภาเวนะพิตกาตยานุภาเวนะสัพเพเตนุภาเวนะเปเตโรคาสัพเพเตอันตรายาอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิเมตาสัพเพเตอวมังคาราวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภะโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพะทาทุกขโรคปยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาสยสิติธนังลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังโอเทจะยสวาสัตวาจะอายุจะชิวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภว
วันตุเต นิจจังวัตตนิพพานังนิพพานังปะละมังสุขังวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังคามาทะเมพันเตมายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินาตังปุญญังไมหังทาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิ โลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลา สาธุเป็นอันเสร็จพิธีไผ่จะเอาผ้าเพื่อไปอยู่ตั้งหน้าบุเนอเดี๋ยวเพิ่นจะแจกที่ประตูบุนะเพิ่นจะแจกที่ประตูพร้อมด้วยส้มปล่อยถ้าเอานี่บ่ได้ส้มปล่อยเลือกเอา ถ้ามาเอาฮับนี่บ่ได้ส้มปล่อยถ้าไปตั้งหน้าบุญได้ถึงส้มปล่อยเนอะเจิญทั้งปุ้นเนอะจะฟ้อนจะหยังก็เอาเครื่องทั้งปุ้นเลยปอนานห้าวปอนานบุญทำไปทั้งปุ้นเลยเนาะเครื่องตัวปุ้นช่างเครื่องมาเก็บไม้นี่เนอะเก็บไม้เก็บไม้นี่เลยเนาะช่างเครื่องมาเอาไม้เท่หน่อยเดี๋ยวกลัวมันหายอันนี้เห็มอันก็ได้ใกล้แล้วครับ
ศรัทธาทั้งหลายประเดี๋ยวนี้เราได้ทำบุญสุนทานเป็นที่บัวละมวลละท่านทั้งหลายที่พอรายการตั้ง Facebook ไลฟ์ก็ดี ฟังตั้งสถานีวิทยุ8จังหวัดภาคเหนือก็ดี วันนี้เราจะยุติการส่งข่าวสดไลฟ์สดแล้วก็รายการนี้จากท่านทั้งหลายไปก่อนเพราะว่าได้ดำเนินรายการมาตั้งแต่แต่เจ้าละจะยุติการออกข่าวสารการกระจายเสียงกับตั้งบ้านตั้งจองที่ท่านทั้งหลายพออยู่ทั่วโลกในขณะนี้อาตมาภาพได้ดำเนินรายการมาตั้งแต่ต้นละบัดนี้การยกจ่อฟ้าและทำพิธีสูตรมนต์สมโพธิพระธาตุดอยจอมพอและสมโพธิจ่อฟ้าตลอดถึงยกจ่อฟ้าขึ้นสู่บนวิหารเป็นที่บัวละมวลละจะได้นำรายการนี้จากท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายที่พอยังวัดยังวายังบ้านยังจองไปก่อนจัตตาโลธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังปะลัง